สนุนโดยแอปวันดีคอนเทนต์จริตไทยเพื่อคนไทยดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ยาแคปซูลขมิ้นชันอุ้ยอันบรรเทาการท้องอืดท้องเฟ้อทีนี้มาราคาน้ำมันแพงขึ้นเราก็ต้องซื้อไม่งั้นเราก็ต้องข้าวเราก็ไม่ออกรวงข้าวก็จะเหี่ยวไม่ได้ผลผลิตไม่ได้เอาไปกักตุนนะเพราะไม่มีเงินจะกักตุนหรอกมันเดือดร้อนจริงๆตื่นตั้งแต่ตี 3นะมาเนี่ยถ้าไม่เอาก็อดตายฝากถึงด้วยค่ะท่านนายกรวยจนล้นเหลือเลยค่ะนายกหนูช่วยหน่อยชาวบ้านเดือดร้อนชาวนาจะตายกันหมดสวัสดีครับตอนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถกไม่เถียงครับคุณผู้ชมครับภาพเมื่อสักครู่นี้นะครับเป็นคลิปของคุณป้าเป็นชาวนาจากจังหวัดกำแพงเพชรครับตื่นตี 3เพื่อที่จะไปต่อคิวรอเติมน้ำมันนะฮะแล้วก็สิ่งที่คุณป้าท่านนี้พูดก็คงสะท้อนความรู้สึกของประชาชนโดยเฉพาะชาวนาชาวเกษตรกรได้เป็นอย่างดีนะครับกับสถานการณ์ปัจจุบันคุณผู้ชมครับวันนี้รายการถกไม่เถียงพลาดไม่ได้จริงๆครับเราจะมาหาคำตอบว่าสุดท้ายสุดน้ำมันไปไหนทำไมราคาขึ้นพรวดขนาดนี้แล้วมันมีกลไกอย่างอื่นหรือเปล่าที่เราสามารถที่จะช่วยเหลือประชาชนณตอนนี้ได้ที่รัฐบาลควรจะทำเอาละรัฐบาลประกาศนะครับว่าจะช่วยเหลือ5กลุ่มก่อนซึ่งความช่วยเหลือ5กลุ่มนะฮะมันไม่เกิดขึ้นทันทีครับคุณผู้ชมคำถามคือว่ารออะไรอยู่นี่คือคำถามนะครับแล้วความหิวของประชาชนล่ะครับปากท้องของประชาชนน่ะรอได้หรือไม่น้ำมันไปไหนหายไปไหนเข้ากระเป๋าใครหรือไม่วันนี้ถกไม่เถียงครับขอต้อนรับท่านแรกก่อนนะครับท่านเป็นนักวิชาการอิสระครับอาจารย์ศิโรจน์ ข้ามไพบูลย์ครับสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับส่วนซ้ายมือของผมครับคุณผู้ชมครับอดีตสส5สมัยพรรคประชาธิปัตย์นะครับคุณสิริโชคโสภาครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ณสิริโชคและอดีตสสพรรคประชาชนนะครับและนักวิเคราะห์การเมืองอิสระนะครับคุณชุติพงศ์พิภพพินโยหรือคุณท็อปครับสวัสดีครับขอบคุณทั้ง3ท่านที่ให้เกียรติรายการถกไม่เถียงครับสงกรานต์นี้คุณผู้ชมเราจะมีน้ำมันเติมกลับบ้านหรือเปล่าพ่อแม่พี่น้องก็คงมีคำถามนี้อยู่ในใจพอราคามันขึ้นมาขนาดนี้6 บาทขึ้นพรวดปุ้มทันทีอ้าวตกใจปกติเวลาเขาขึ้นน้ำมันกันนะฮะคุณผู้ชมครับอย่างที่เราคุ้นชินนะอาจารย์ศิโรจน์สิริโชคคุณท็อปก็จะประกาศล่วงหน้าก่อนใช่ไหมเราก็จะได้เห็นนะเป็นอินโฟกราฟิกมาก่อนบอกโอเคพรุ่งนี้ราคาขึ้นนะเราจะมาประมาณช่วงเย็นๆน่ะของทุกๆวัน6 โมงอ่ะเราจะรู้แล้วตี 5ใช่ไหมขึ้นแน่นอนแต่ครั้งนี้2 ทุ่มกว่า3 ทุ่มกว่า4 ทุ่มกว่า4 ทุ่มครึ่งประกาศปึ้มขึ้นราคาแล้วขึ้นทีเดียว6 บาทนี่คือการประกาศด่วนนะฮะจากกบน.กลางดึกเลยนะครับเมื่อคืนนี้ปรับขึ้นราคาทุกชนิดนะครับลิตรละ6 บาทแต่ถ้าเป็นพรีเมียมแล้วก็ลิตรละ8 บาทเลยนะครับมีผลก็คือตี 5แล้วนี่คือภาพฮะคือเกิดความโกลาหลตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะฮะเพราะบางคนก็รู้ข่าวก็ไปต่อแถวเนี่ยยาวแบบนี้เลยคิวยาวคุณผู้ชมครับนี่เป็นภาพที่ทุกสื่อตอนนี้รายงานกันเต็มที่เลยฟีดโซเชียลออนไลน์เต็มไปหมดเลยนะฮะคุณผู้ชมครับคืออย่างนี้ต่อให้ขึ้นราคา6 บาทต่อลิตรแล้วนะครับในพูดถึงดีเซลนะก็ยังมีการชดเชยอยู่นะจากกองทุนประมาณ19 บาทกว่าต่อลิตรนะครับนั่นหมายความว่าการสนับสนุนจากกองทุนมันมีขีดจำกัดถูกต้องไหมฮะมันคงสนับสนุนนี้ไปเรื่อยๆไม่ได้นั่นหมายความว่าเราจะเห็นน้ำมันดีเซลลิตรละ50 บาทหรือเปล่าลิตรละ50 กว่าบาทหรือลิตรละ60 บาทเป็นไปได้หรือไม่คำถามคือการประกาศของกบน.เมื่อวานนี้ตอน4 ทุ่มครึ่งทำไมเขาถึงเลือกประกาศในช่วงเวลานี้ทั้ง3ท่านที่นั่งอยู่ในการนะครับมุมมองส่วนตัววิเคราะห์ได้เลยนะฮะอาจารย์ศิโรจน์ก่อนไหมครับก็ผมว่าเมื่อวานเขาประกาศ4 ทุ่มครึ่งเนี่ยแน่นอนว่าเป็นการประกาศที่สำหรับผมนะครับเป็นการประกาศด้วยเหตุผลทางการเมืองนะครับเพราะว่าการเมืองเลยเหรอก็คุณประกาศหลังจากสภาไม่มีการประชุมแล้วครับแล้วคุณก็รู้แล้ววันพฤหัสเนี่ยซึ่งปกติจะต้องมีการประชุมสภาเนี่ยนะครับประธานสภาซึ่งเป็นคนของพรรครัฐบาลเนี่ยนะครับก็ไม่ยอมมีการประชุมสภากันต่อแล้วเพราะฉะนั้นสำหรับผมแล้วเนี่ยนะครับการประกาศในเวลาที่มันเป็นยามวิกาลนี้นะครับเป็นเรื่องซึ่งเกิดด้วยแรงกดดันทางการเมืองนั่นก็คือพยายามจะไม่ให้มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์นะครับแล้วก็ซึ่งมันแปลว่าอะไรครับคุณทินแปลว่าคนที่ประกาศรู้ว่าประชาชนจะวิจารณ์หนักเขาถึงต้องพยายามสกัดการวิพากษ์วิจารณ์คือวันนี้ทุกคนรู้อยู่แล้วครับอาจารย์มันย้อนแย้งนะครับสกัดกั้นการวิพากษ์วิจารณ์โดยการประกาศประมาณ4 ทุ่มครึ่งนี่แหละฮะแต่ยังไงตอนเช้ามันก็หนักโดนวิจารณ์หนักกว่าอีกนะแต่ว่ามันจะโดนหนักแค่ในโซเชียลไงมันก็จะเป็นนอยส์ที่บนแต่คุณจะไม่มีภาพของสภาสมมติวันนี้สภาเปิดนะ
สสพรรคฝ่ายค้านจะพูดอะไรในสภานึกออกไหมคุณจะเจอรังสิมันต์โรมคุณจะเจอ คุณอภิสิทธิ์คุณจะเจอคุณกรณ์ต่างๆนานาเนี่ยพายุของการโจมตีวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลเนี่ยมันจะกระหน่ำอยู่ที่สภาแล้วเนี่ยพาดหัวใหญ่มันจะเป็นเรื่องนี้ แต่พอคุณไม่มีสภาที่เปิดเรื่องพวกนี้นะเรื่องนี้สำหรับรัฐบาลนะเป็นเสียงบ่นอยู่ในโซเชียลคุณอยากบ่นก็บ่นไปคุณทำอะไรผมได้ไหมล่ะ เฮ้ยมันไม่ใช่เสียงบ่นนะมันคือเสียงสะท้อนความเป็นจริงที่ประชาอันนี้นักวิชาการเขามองอย่างนี้ แต่นี่ต้องถามนักการเมือง ครับ นักการเมืองคิดยังไงกับการประกาศออกมาแบบนี้ฮะคุณสิทธิโชคก่อน คือผมมองโดยเหตุผลทางเศรษฐศาสตร์เนี่ยเขาอั้นไม่ได้อยู่แล้วครับ แล้วก็ผมเชื่อว่ายักษ์ใหญ่ทางพลังงานก็รู้อยู่ ครับ ว่ารัฐบาลอั้นไม่ได้อยู่แล้วนะครับก็จะต้องเทกระจาด ฮะ เพราะฉะนั้นถ้าไม่เทกระจาดนะมันก็จะขาดแคลนอยู่แบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าเขาอั้นจนไม่ไหวแล้ว ก็จำเป็นต้องประกาศพรวดขึ้นมา 6 บาท ซึ่งก็เป็นข้อมูลซึ่งยักษ์ใหญ่รู้กันหมดแล้วครับ แต่ทำไมช่วงเวลา4 ทุ่มครึ่งเป็นอย่างที่อาจารย์ศิโรจน์วิเคราะห์ไว้ไหมครับว่าเพื่อที่จะหลบเลี่ยงการถูก คือโดยธรรมชาติเนี่ยมันก็ไม่ต่างกับประธานาธิบดีทรัมป์เวลาจะทำอะไรที่มันหนักหนาสาหัสเนี่ยก็จะทำส่วนใหญ่ทำตอนสุดสัปดาห์ใช่ไหมครับ เพื่อให้ไม่มีการกระทบให้มันมากขึ้น ทีนี้ถ้าเกิดเขาประกาศตอนกลางคืนเนี่ยโอกาสที่จะไปเติมน้ำมันมีน้อยมากเพราะคนส่วนใหญ่ก็จะอยู่บ้าน แล้วก็ปั๊มน้ำมันเองที่กักตุนก็เขาก็ต้องรีบปิดเพราะรู้ว่าถ้าขายวันนี้ขาดทุน6 บาทเลย แต่ถ้าขายพรุ่งนี้ได้กำไร6 บาททันทีผมว่าเวลาที่มันใกล้เที่ยงคืนเป็นเวลาที่เราจะต้องเหมาะสมที่สุด โอ้โหอันนี้มีเหตุผลทางธุรกิจเข้ามาเกี่ยวข้องได้อีกเหรอ ใช่ใช่ เฮ้ยประชาชนเดือดร้อนมากขนาดนี้แล้วยัง คือผมมองว่า ที่จะเอา6 บาทส่วนต่างเข้ากระ ผ เป๋าม มองว่า ขึ้นเหรอ วันนี้ถ้าเกิดเราคำนวณตัวเลขทั้งหมดเนี่ยผมเชื่อว่าเป็นหลักแสนล้านที่ยักษ์ใหญ่พลังงานได้ไปนะครับ คุณท็อ ผมยกตัวอย่างเช่น นิดนึงสั้น ผมไม่เห็นเหตุผลที่นายกอนุทินจะต้องประกาศเอาน้ำมันสำรองมาใช้ เพราะว่าน้ำมันสำรอง 1% เนี่ยมันเป็นมาตรฐานความมั่นคง แล้วก็เป็นเงินของผู้ค้าน้ำมันที่ต้องจมอยู่ เอาไปไหนไม่ได้ ก็เหมือนกับหลักประกันใช่ไหมครับต้องมีน้ำมันตรงนี้อยู่ พอประกาศมาปั๊บเนี่ยน้ำมันตรงนี้ไม่ต้องสำรองแล้ว ผมไม่ต้องเอาเงินไปจมแล้ว ผมขายได้เลย แล้วขายเนี่ยผมคำนวณมามันมีทั้งหมดขายได้ประมาณ 20,000 กว่าล้านนะครับ6 บาทนี่ขึ้นมา 20,000 กว่าล้านกำไรทันทีถามว่าเพื่อใคร เพราะน้ำมันมันไม่ได้ขาดแคลน วิกฤตมันยังไม่มานะครับ วิกฤตจะมาตอนที่สหรัฐเนี่ยรบกับอิหร่านอย่างเต็มที่เนี่ยเวลาเข้าไปยึดเกาะคาร์กตอนนั้นแหละน้ำมันจะพุ่งไประดับ200 เหรียญผมถามว่าทำไมเอาน้ำมันสำรองตรงนี้มาใช้เพื่ออะไร ก็มันไม่มีน้ำมัน มันมีครับมีเยอะด้วย อยู่ตรงไหน คือมันก็อยู่ที่นั่นแหละครับเดี๋ยวอธิบายครับ เดี๋ยวอธิบายเพิ่มเติมนะคุณท็อป ครับ ยังไงฮะในฐานะประชาชนคนหนึ่งแล้วตอนนี้เป็นอดีตสส ครับ พอเจอการประกาศนี้เป็นอย่างที่อาจารย์ศิโรจน์วิเคราะห์ไว้หรือเปล่า เพื่อที่จะหลบเลี่ยงการโดนโจมตี แล้วก็ที่เหลือก็คือเป็นโซเชียลบ่นนะโซเชียลบ่นก็ไม่เป็นไรหรอกให้เขาบ่นไป ก็สิ่งที่ต่างกันระหว่างการที่ประชาชนมีการพูดถึงหรือสิ่งที่อยู่ในสื่อคือในสภาต้องมีการบันทึก อันนี้เป็นไปตามระเบียบและกฎหมาย ถ้าเกิดเปิดฉากมาหลังจากเรื่องนายกเสร็จแล้วปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นคือการถูกบันทึกไว้ในสภาว่าเป็นรัฐบาลที่ปล่อยให้กลไกราคาน้ำมันที่เกิดขึ้นเนี่ยตอนเนี้ยผนวกกับภาวะวิกฤตเนี่ยถูกบันทึกไว้ในสภาว่าคุณมาถึงแล้วคุณทำเป็นนายกปุ๊บสัปดาห์ถัดมาคุณโดนขนาดนี้เนี่ยคงไม่สวยงามเท่าไหร่ดังนั้นเนี่ย ถ้าเกิดมองตามที่อาจารย์ศิโรจน์วิเคราะห์ไว้เนี่ยการที่ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วระบุว่าสัปดาห์นี้จะประชุมแค่วันเดียว ทั้งที่สามารถประชุม 2 วันได้ เพราะเป็นอำนาจประธานเนี่ยน่าจะมีเหตุผลอยู่ในระดับหนึ่ง ทีเนี้ยก็ต้องมาตั้งคำถามใช้การตั้งคำถามว่าแล้วระหว่างประธานสภากับนายกซึ่งอยู่พรรคเดียวกันเนี่ยรู้กันไหมว่าสัปดาห์นี้ภายในคืนวันพุธเราเอาแค่นี้แหละอย่าให้มีวันพฤหัสเพราะทั้งนั้นจะถูกบันทึกว่าคุณโดนฝ่ายค้านสับเรื่องน้ำมัน2 วันติดกันราวกับอภิปรายไม่ไว้วางใจทั้งที่ยังไม่ได้ตั้งครม.หรือเปล่าและเป็นนายกโดนอยู่คนเดียวอย่างที่2เสริมให้อีกนิดนึงเมื่อวานเนี่ยไม่มีการห้ามนะครับคือฝ่ายค้านเนี่ยมีการพยายามจะลุกขึ้นบอกว่าให้ทางว่าที่ครม.และนายกเนี่ย ครับ ลุกขึ้นตอบว่าทำอะไรไปแล้วบ้าง เพื่อแก้ปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนในเรื่องวิกฤตน้ำมัน ได้เรียกลงกลั่นมาคุยหรือยังจ็อบเบอร์เป็นยังไง GPS น้ำมันที่ติดตามน่ะเป็นอย่างไร ครับ ผลเป็นอย่างไรเอาข้อมูลมาตบหน้าฝ่ายค้านเนี่ยพี่ปายเลยว่าทำอะไรไปบ้างแล้ว ไม่ได้เกรงใจลงกลั่นน้ำมันไม่ได้เกรงใจในทุนเลย คุณลุกขึ้นตอบเลย แต่นายกอ่ะนั่งอยู่ในฝากสสครับไม่ยอมไปนั่งอยู่ในฝากบริหาร ไม่ยอมไปนั่งบนบัลลังก์เพื่อตอบคำถามเหล่านี้ ซึ่งไม่ได้ถูกห้ามตอบนะครับในระเบียบสภาลุกขึ้นตอบได้ลุกขึ้นอธิบายได้เมื่อคุณถูกชี้แจงเมื่อคุณถูกพาดพิงแล้วถ้าเกิดคุณจะเอาคุณพิพัฒน์มาตอบก็ได้นะครับผมว่าไม่น่าจะมีฝ่ายค้านคนไหนห้าม อย่างน้อยจะได้ให้ความมั่นใจกับประชาชน ทีเนี้ยสิ่งที่เกิดขึ้นคือพอมีการอภิปรายกันไปเรื่อยๆโดยสสนายกก็นั่งอยู่ตรงนั้น แต่ไม่พูดอะไรฝากรัฐบาลก็ลุกขึ้นมาพูดเพื่อไทยก็ลุกขึ้นมาพูด
ฝ่ายค้านก็พูดเสร็จปุ๊บไม่มีคำตอบอะไรทั้งสิ้นอภิปรายปิดญัตติเสร็จปิดประชุมปุ๊บราคาน้ำมันขึ้นเลยมันแปลกๆไหมอันนี้ผมชวนดูตรงส่วนนี้นะจะให้ดูรายละเอียดในไทม์ไลน์อย่างที่2เนี่ยแล้วใครได้ประโยชน์จากสิ่งที่เกิดขึ้นบ้างคำถามคือประชาชนได้ประโยชน์ไหมจากการประกาศขึ้น และประชาชนเสียประโยชน์ยังไงและเรามีรัฐบาลที่พร้อมจะใช้มาตรการของรัฐที่แม้จะไม่มีอำนาจเต็มนะครับเขาสามารถเรียกเอาโรงกลั่นและอะไรต่างๆมาบอกว่าน้ำมันสำรองที่นายกเป็นคนประกาศเองว่ามีเพียงพอ100วันนายกเป็นคนพูดนะครับเพียงพอเนี่ยเป็นสถานะน้ำมันสำรองเท่าไหร่สถานะน้ำมันกลั่นแล้วพร้อมส่งเท่าไหร่และจะทำให้เราสามารถตรึงราคาผ่านกองทุนน้ำมันที่เหลือเท่านี้แล้วก็ผ่านการอุดหนุนและการลดการชดเชยหรือเพิ่มการชดเชยเนี่ยทำให้น้ำมันจะขึ้นในอัตราส่วนสัปดาห์ละกี่บาทเพื่อให้มันมีความแบบไม่กระชากอย่างที่นายกว่าเนี่ยนี่คือสิ่งที่รัฐบาลควรทำให้ได้เพื่อให้ประชาชนวางแผนรับมือถูกร่วมกับรัฐบาลแต่สิ่งที่เกิดขึ้นคือ1ตั้งแต่ตอนที่เริ่มเกิดวิกฤตและยังมีน้ำมันสำรองน้ำมันเริ่มทยอยขาดเริ่มมีปัญหาทั้งที่เรามีน้ำมันอยู่นะฮะแล้วก็มีการขึ้นราคาน้ำมันอย่างทีละเล็กน้อยแล้วอยู่ดีๆก็ขึ้นล็อตใหญ่สิ่งที่เราต้องถามคือรัฐบาลเนี่ยได้ทำอะไรไปแล้วบ้างเพื่อรักษาประโยชน์ของประชาชนแต่เท่าที่ผมเห็นเนี่ยครม.เหมือนตอบยังไม่เป็นรัฐบาลเต็มรูปแบบหรือเปล่าอาจารย์ศิโรจน์ยังไม่เป็นรัฐบาลเต็มรูปแบบแต่เรามีรัฐมนตรีท่านหนึ่งที่ดูแลสบกคอยแก้ต่างให้ลงกลั่นอยู่เรื่อยๆนะผมว่าตรงส่วนนี้เขารักษาผลประโยชน์ได้ดีมากแต่ไม่ใช่ผลประโยชน์ประชาชนเท่าไหร่อาจารย์ศิโรจน์เสริมนิดนึงด้วยผมจะอธิบายนะว่าเขามีการอธิบายว่าทำไมต้องประกาศตอน4 ทุ่มกว่าผมคิดอย่างนี้ผมคิดว่าณเวลานั้นมันมี3คำถามที่ประชาชนกังวลนะครับตั้งแต่เริ่มเกิดปัญหาน้ำมันนะครับตั้งแต่การที่มีการปิดช่องแคบนะครับข้อที่1คือประเทศไทยมีน้ำมันพอไหมซึ่งสิ่งที่คนไทยเจอคือหน้าปั๊มไม่มีน้ำมันแต่รัฐบาลบอกว่าน้ำมันมีพอน้ำมันมีเพียบโรงกลั่นบอกว่าปล่อยน้ำมันเข้าตลาดเข้าระบบไม่ยั้งแต่หน้าปั๊มไม่มีเพราะฉะนั้นถ้ารัฐบาลไม่ได้โกหกคือน้ำมันมีพอแต่หน้าปั๊มไม่มีก็แปลว่าต้องมีคนกักตุนนี่คือสิ่งที่คนไทยเชื่อแล้ววันนี้ผมคิดว่าคนไทยทั้งประเทศเชื่อว่าคนกักตุนนะครับคือโรงกลั่นนี่คือจำเลยต้องยอมรับก่อนเพราะว่าที่ผ่านมานะครับเวลารัฐบาลอธิบายว่าน้ำมันไปไหนถ้าไม่ใช่โรงกลั่นเนี่ยบอกว่าประชาชนเอาไปซึ่งพวกเราที่เป็นประชาชนเราดูแล้วประชาชนไม่มีศักยภาพจะกักตุนน้ำมันนอกจากไม่มีศักยภาพตังก็ไม่มีนะครับแต่ถ้าเป็นโรงกลั่นเนี่ยเขามีอุปกรณ์มีเครื่องไม้เครื่องมือหมดอันที่2นะครับวันนี้ความกังวลของสังคมเขาสงสัยกันถึงขั้นระแวงว่าโรงกลั่นกับบางคนในรัฐบาลเนี่ยรู้กันหรือเปล่าเช่นนะครับการที่รัฐบาลบอกว่าจะอั้นการอุดหนุนราคาน้ำมันเป็นระยะเวลา15 วันการประกาศว่าจะอุดหนุนกี่วันไม่ใช่ปัญหาด้วยตัวมันเองนะครับคือยังไงรัฐบาลอุ้มราคาน้ำมันอย่างเดิมไม่ไหวอยู่แล้วแต่ว่าการประกาศว่าจะอุดหนุนแค่15 วันแล้วจะปล่อยเนี่ยทุกคนก็รู้ว่าใครที่สต็อกน้ำมันไว้ได้รอ15 วันก็สบายรวยทันทีนั้นคำถามใหญ่คือทำไมคุณต้องประกาศว่าคุณจะอุดหนุนแค่15 วันใช่ไหมเรื่องนี้ไม่จำเป็นต้องมีการประกาศเลยเพราะฉะนั้น1คนเชื่อว่าน้ำมันถูกสต็อกโดยโรงกลั่น2มีความสงสัยว่าทำไมจะต้องประกาศว่าครบ15 วันราคาน้ำมันลอยตัว3นะครับพอเอา1กับ2รวมกันแปลว่าถ้าคุณปล่อยราคาน้ำมันลอยตัวคนที่กักตุนน้ำมันได้เงินฟรีๆนะครับมูลค่ามากมายมหาศาลและ4ที่สำคัญที่สุดเลยนะครับรอบนี้ไม่มีการตรวจสต็อกน้ำมันเก่าที่มีในโรงกลั่นวันนี้คนไทยจ่ายน้ำมันแพงโดยเป็นน้ำมันเก่าและเราถูกหลอกว่านี่เป็นผลของสงครามน้ำมันที่อยู่ในระบบตลาดประเทศนี้ในเวลานี้ไม่ว่าเป็นที่โรงงานที่โรงกลั่นที่หน้าปั๊มเป็นน้ำมันเก่าเป็นน้ำมันที่มีใช่ราคาเก่าเป็นน้ำมันที่มีก่อนอิหร่านกับสหรัฐยิงกันแต่ขายคนไทยในราคาที่สหรัฐอิหร่านยิงกันแล้วรัฐบาลไม่มีการตรวจสอบสต็อกน้ำมันเรื่องนี้สมัยประเทศไทยเคยมีวิกฤตน้ำมันในอดีตนะครับเขาตรวจสอบสต็อกน้ำมันก่อนที่จะมีการปล่อยให้ราคาขึ้นเพราะถ้าคุณตรวจสอบสต็อกน้ำมันคุณรู้ว่าต้นทุนน้ำมันต่อลิตรอยู่ที่เท่าไหร่และคุณรู้ว่าโรงกลั่นจะฟันเท่าไหร่คุณเก็บภาษีเขาได้แต่เมื่อคุณไม่ตรวจสอบมันมีการกักตุนคุณไม่รู้คุณปล่อยราคาเสรีแล้วคุณปล่อยให้โรงกลั่นได้กำไรเสรีครับคุณผู้ชมครับเพิ่มเติมข้อมูลนะครับอันนี้คือทางด้านของทำเนียบรัฐบาลนะฮะทางด้านของศูนย์สบกก็มีการแถลงประจำวันนะฮะโดยผู้อำนวยการสำนักงานนโยบายและแผนสำนักงานกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงนะฮะคุณพรชัยจิรกุลไพศาลกับคำถามว่าทำไมถึงประกาศตอน4 ทุ่มมีคำตอบ2 ข้อง่ายๆท่านบอกว่ารอราคาปิดตลาดโลกคุณพรชัยบอกนะฮะว่าต้องรอให้ตลาดน้ำมันโลกโดยเฉพาะสิงคโปร์ปิดราคาในช่วงเย็นก่อนเพื่อนำข้อมูลจริงมาพิจารณาในมิติต่างๆอย่างรอบคอบข้อที่2ป้องกันการรู้ข้อมูลวงในยืนยันว่ามตินี้ไม่มีใครรู้มาก่อนเพื่อป้องกันไม่ให้ผู้ค้าน้ำมันนำข้อมูลไปใช้ประโยชน์ในการกักตุนสินค้าล่วงหน้า
คุณสิริโชค การอธิบายของท่านด้วยความเคารพท่านนะฮะรับได้หรือไม่ได้เดี๋ยวผมขออนุญาตพักสักครู่เดี๋ยวมาฟังคุณสิริโชควิเคราะห์ในประเด็นนี้รวมถึงท่านอื่นๆด้วยนะฮะและยังมีโพสต์ของคุณเต้มงคลกิจสุขสินธารานนท์ซึ่งมีคนเห็นด้วยและแชร์กันอย่างมากเลยนะครับเป็นโพสต์ที่สะเทือนเลยนะฮะเขาบอกว่าชั่วจริงๆชั่วจริงๆซื้อเสียง 1,000 ถึง 3,000 บาทต่อคนเอาคืนจากน้ำมันเดือนละ 4 ถึง 50,000 ล้านบาทต่อเดือนไม่รวมสินค้าแพงขออนุญาตนะฮะแหลกส่วนต่างๆจังจุดพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมากันต่อครับ Farmhouse Royal Bread สไลซ์หนา เนื้อนุ่ม หอม ที่สุดของ Farmhouse ยกระดับความอร่อยง่ายๆ ได้ทุกวัน Farmhouse Royal Bread Everyday Bread Farmhouse ส่งตรงความสดชื่นถึงบ้านคุณกับมะยงชิดลูกใหญ่ คัดพิเศษจากสวน เนื้อฉ่ำ หวานอมเปรี้ยว เปลือกบาง สั่งซื้อได้ที่เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Thailand Postmart ตัวท็อปใกล้ๆส่งให้ถึงมือ แชมป์เซียนขจัดคราบ ประสิทธิภาพพลังแชมป์ผ้าขาวสะอาด รีดง่าย ไร้กลิ่นอับ กลิ่นหอม ถนอมใยผ้า ไม่เปลืองแรงขยี้เริ่มต้นที่ 10 บาท หาซื้อได้ที่ CJ มอทุกสาขา ส้มสายน้ำผึ้งจากอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ คัดเกรดคุณภาพ สดจากสวนถึงมือ เปลือกบาง เนื้อแน่น หวานฉ่ำ วิตามินซีสูง สนใจสินค้าสั่งซื้อได้ที่ เว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Thailand Postmart ตัวท็อปใกล้ๆส่งให้ถึงมือ ส้มสายกรอบ อร่อย กับโรตีกรอบจิ๋ว หอม หวาน ทานเพลิน แค่ฉีกซองก็พร้อมอร่อยแล้ว หวานกำลังพอดีคำเดียวไม่เคยพอ พิเศษสุดปกติถุงละ 49 บาท วันนี้ 3 ถุงเพียง 100 บาท ต้นตำรับจังหวัดสตูล อร่อยเพลิน แถมได้ช่วยชุมชนมีจำหน่าย กลับมาต่อนะครับผมมาถึงช่วงนี้ครับยังอยู่กับคุณท็อปนะฮะคุณสิริโชคและแน่นอนอาจารย์ศิโรจน์นะครับกับคำถามที่เราถามไปว่าทำไมถึงประกาศตอน 4 ทุ่มเรื่องของการขึ้นราคาน้ำมันนะครับคุณผู้ชมครับเขาอธิบายมาอย่างนี้นะให้ความเป็นธรรมทวนอีกสั้นๆนะฮะบอกว่ารอราคาปิดราคาตลาดโลกปิดแล้วก็เอาข้อมูลมาพิจารณามิติต่างๆข้อที่ 2 ป้องกันการรู้ข้อมูลวงในเพื่อที่จะเอาเปรียบเอาข้อมูลไปใช้ประโยชน์ในการกักตุนสินค้า2ข้อนี้คือการอธิบายว่าทำไมต้องประกาศตอน 4 ทุ่มกว่าคุณสิริโชคมองไงครับ คือราคามันก็เปิดปิดอยู่ทุกวันนะครับจะเอาช่วงไหนมันก็ได้ ไม่จำเป็นต้องบอกว่าปิดคืนนี้นะครับไปเปิดตอนเช้านะครับเพราะว่าโลกเราเนี่ยมันราคาน้ำมันมันไม่ได้เปิดปิดพร้อมกันหมดนะครับฝั่งตะวันตกก็เปิดเวลาหนึ่งฝั่งเอเชียก็เปิดอีกเวลาหนึ่งผมว่ามันไม่ใช่เหตุผล แล้วก็เรื่องของการกักตุนน้ำมันกักตุนมาก่อนหน้านี้แล้วครับสาเหตุที่มันกักตุนก็เพราะว่าเขารู้อยู่แล้วว่ารัฐบาลเนี่ยจะอั้นไม่ไหวรัฐบาลต้องเทกระจาดอย่างที่ผมบอกแล้วเหตุผลที่เขาต้องประกาศเพราะว่าถ้าไม่ประกาศเนี่ยน้ำมันก็มีไม่พอตราบใดยังเป็น2ราคาอยู่นะครับต้องเข้าใจว่าในส่วนโรงกลั่นเนี่ยนะครับจะมีอยู่6โรงแล้วส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นผู้ค้ามาตรา7ด้วยนะครับแล้วก็จะมีโครงข่ายที่เป็นเครือข่ายถังน้ำมันเนี่ยเยอะเลย 80% ก็คืออยู่ในโรงกลั่นหมดทีนี้ผมยกตัวอย่างให้เห็นว่าน้ำมันที่เราขายเนี่ยทุกวันเนี่ยครับผู้ค้าตามมาตรา7เป็นผู้ขายนะครับขายให้กับปั๊มผู้ค้ามาตรา7นี่ไปรับน้ำมันจากโรงกลั่นผู้ค้ามาตรา7 3เจ้านะครับที่ครองตลาดอยู่ 80% ก็มีปตทโดย OR นะครับแล้วก็มี PTG ก็คือของญาติคุณพิพัฒน์นะครับแล้วก็บางจาก3เจ้าเนี่ย 80% เพราะฉะนั้นถ้าจะกักกันเนี่ยน้ำมันเนี่ยก็ต้องมาจาก3เจ้านี้เพราะว่าผู้ค้าตามมาตรา7เนี่ยเป็นผู้ที่จะไปของกองทุนชดเชยน้ำมันมานะครับ เขาได้กองทุนชดเชยตรงนี้เพราะฉะนั้นสมมุติว่าผมเป็นผู้ค้าตามมาตรา7เนี่ยผมก็เห็นแล้วว่า1เนี่ยถ้าผมไปขอชดเชยเนี่ยผมได้33 บาทแต่อีกส่วนที่เหลือ20 กว่าบาทนี้ผมยังไม่ได้นะเพราะว่ารัฐบาลแปะโป้งไว้อยู่ทำให้ระบบเงินผมขาดแคลนทันทีเพราะฉะนั้นผมก็ไม่อยากจะขายอยู่แล้วนั่นข้อที่1นะครับข้อที่2เนี่ยผมก็เอาน้ำมันเนี่ยผมก็ดูอยู่แล้วว่าถ้าผมกักเอาไว้เนี่ยไว้ในคลังผมเนี่ยแล้วถ้าเกิดผมก็ดูกองทุนน้ำมันยังไงมันก็ไปไม่รอดนะครับเพราะว่ามันไม่ได้แบกเฉพาะตรงนี้นะครับมันแบกแก๊สด้วย LPG มหาศาลเลยผมก็มองอยู่แล้วกองทุนนี้ต้องไปแน่เพราะผมต้องกักน้ำมันเอาไว้แล้วก็รอให้เขาที่สุดใช่มันถึงเห็นปัญหามันเกิดขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นมันไม่ต้องบอกว่าใครกักเพราะว่าเราเห็นอยู่แล้วว่า
3 เจ้าเนี่ยเอาไปแล้ว 80% คณิตศาสตร์ มันบอกอยู่แล้ว ซึ่งก็สงสัยเหมือนกันว่าท่านให้เหตุผลว่าจะต้องประกาศในช่วง4 ทุ่มกว่าเพราะ 1 และ 2 ถูกต้องไหมฮะแต่ความเป็นจริงแล้วทำไมแต่ก่อนประกาศได้ตอน6 โมงกว่าใช่ไหมฮะมันก็เกิดคำถามจากประชาชนนะครับนนี้ คือราคามันไม่ได้เหมือนตลาดหลักทรัพย์ไทยมันปิด5 โมงเย็นใช่ไหมครับ4 โมง3 โมงครึ่ง4 โมงครึ่งใช่ไหมครับคือตลาดนั้นมันเปิดทุกที่อะครับมันสามารถอ้างอิงได้หมดอะเพียงแต่ว่าเขาอ้างอิงสิงคโปร์แค่นั้นเอง โอเค ตลาดน้ำมันสิงคโปร์เนี่ยครับที่ปิดเนี่ยนะเรื่องคือเอาอย่างนี้คือผมเบื่อประเทศนี้อย่างหนึงนะคือเวลานักการเมืองหรือข้าราชการจะโกหกประชาชนเนี่ยนะเขาโกหกเหมือนเราไม่ได้กินข้าวนะคุณทิน อย่างเช่นบอกว่าจะต้องปิดประกาศ4 ทุ่มครึ่ง 4 เพราะราคาตลาดน้ำมันรอดูตลาดน้ำมันสิงคโปร์ แล้ว ปิด เอาข้อมูลมาพิจารณามาคิดในส่วนต่างๆมิติต่างๆ ตลาดน้ำมัน คือตามที่ท่านอธิบายนะ ปิดตรงกับเวลาไทยเนี่ยนะทุกวันประมาณ1 ทุ่มมันปิด1 ทุ่มแต่คุณประกาศ4 ทุ่มครึ่ง อ้าว มาคิด กลุ่ม ก่อน เขาก็ต้องเอาข้อมูลแล้วก็มาคำนวณ ข้อมูล คิด3 ข้อมูลในการคำนวณมันยากไหมอะข้อมูลในการคำนวณในการเทียบราคาน้ำมันสิงคโปร์ต่อให้คุณอ้างว่าประกาศ4 ทุ่มครึ่งเพื่อรอตลาดสิงคโปร์เนี่ยนะตลาดสิงคโปร์ปิดตรงกับเวลาในประเทศไทย1 ทุ่ม โอเค คำถามคือไอ้3 ชั่วโมงครึ่งเนี่ย ฮะ มันคืออะไร จริงๆผมว่ารอสภาปิดแค่นั้นแหละเพราะถ้าเกิดมันขึ้นตอนสภาจะ อัน เปิด นี้ อ จบ ยู่โดนด่า สรุปเลยใช่ไหม คือ รอสภาปิดจ ร บ อสภาปิดคือ โอเค อย่างนี้การที่จะบอกว่าทำไมต้องรอ4 ทุ่มเนี่ยเขาจะพูดอะไรก็ได้ แต่ผม ใช่ ถามตรงๆเลยตรงๆไม่ต้องคิดอะไรมาก อ่ามี มีใครไม่รู้ว่าน้ำมันจะราคาขึ้นไม่มีหรอกครับเขารอแค่ว่าจะปล่อยตอนมันขึ้นกี่บาทที่จะทำให้ได้ราคาที่เป็นกำไรสูงสุด ระหว่างคนที่กักตุนน้ำมัน ไปยังประชาชนที่จะเสียผลประโยชน์และรัฐบาลทำอะไรกับเรื่องนี้เพราะมันอยู่แค่นี้ครับจะขึ้นกี่โมงอะไรกี่โมงเนี่ยประชาชนได้ประโยชน์หรือเสียประโยชน์และมีใครได้ประโยชน์หรือเสียประโยชน์ถามรัฐบาลเรื่องนี้แหละ ผม แค่ ถาม นี้เลย ถามคุณทินว่า 3 เจ้าใหญ่ๆเนี่ย ครับ เขามีความใกล้ชิดกับรัฐบาลไหม ไม่รู้ ผมถามดิ ผมตอบแทนแล้วกันนะครับประเทศไทยเนี่ยนะครับรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นยุคลุงตู่นะครับ ยุคไหนก็แล้วแต่ ยุคแพทองทานเนี่ยมีตัวแทนกลุ่มโรงกลั่นและตัวแทนผู้ค้าน้ำมันอยู่ในคอรมอหมด โอเค ในตำแหน่งต่างๆ มันปกติไหมล่ะ อ่ะ ธุรกิจอื่นเคยมี เอา ตัวแทนอยู่ในคอรมอไหม รัฐมนตรีพลังงานเนี่ย เออ เป็นใคร อืม อดีตซีโอ อดีตซีโอของปต ปตทซึ่งเป็นผู้ค้าน้ำมันรายใหญ่นะครับที่ส่งปั๊ม ครับ แล้วก็คุณพิพัฒน์รัฐมนตรีคมนาคมเป็นใคร เกี่ยวข้องกับ PTG ไหม แล้วถามว่าเขาจะรู้ข้อมูลไหมครับ เป็นคำถามที่ต้องไปถามท่าน ต้องไปถามท่านนะฮะ แต่มีคนหนึ่งเขาโพสต์มาแล้วเขาก็บอกว่าเฮ้ยอย่างนี้เนี่ยเป็นเพราะว่ามีการซื้อเสียงกันมาไงเลยจะต้องเอาช่วงจังหวะเนี่ยเรื่องของน้ำมันเนี่ยมาคืนทุน ถูกต้องไหมฮะเพราะจ่ายไปเยอะนี่คือตามคำกล่าวอ้างในโพสต์ของเขานะครับคนคนนั้นคือคุณเต้มงคลกิจสุขสินธารานนท์ครับโพสต์ไว้ตอนประมาณสัก7 โมงเช้าสั้นๆ แม่ชั่วจริง ซื้อเสียง 1,000 ถึง 3,000 บาทต่อคน เอาคืนจากน้ำมันเดือนละ 4 ถึง 50,000 ล้านบาทต่อเดือน ไม่รวมสินค้าแพง แล้วก็มีการกินส่วนต่างแบบจังจุดๆๆๆคุณผู้ชมไปตีความเอาได้นะครับ แล้วมันเป็นโพสต์ที่ไปสอดคล้องกับคุณรังสิมันต์โรมสสบัญชีรายชื่อของพรรคประชาชนโพสต์เอาไว้ตอนเที่ยงวันนี้นะฮะคุณผู้ชม โพสต์ว่านี่น่าจะเป็นการถอนทุนการเลือกตั้งของนายทุนพรรคการเมืองที่เร็วที่สุด โหดร้ายที่สุดเลวร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์ปล้นประชาชนอย่างไร้สำนึกชั่วดี วิกฤตนี้สร้างขึ้นโดยเพื่อนร่วมชาติ ไอ้โมกไม่ใช่ใคร รัฐบาลนี่แหละ ถามจริง ๆ เถอะอันนี้ผมถามเองนะฮะ เอางี้ง่าย ใครถอนทุนการเลือกตั้งกับความเดือดร้อนทุกข์ยากของประชาชนพุทธมันจะใจไม้ไส้ระกรรมขนาดนี้เลยเหรอฮะอันนี้ถามในมุมนี้ ๆ ก่อน เอาง่ายๆนะครับว่าทำไมเขาถึงคิดอย่างนั้นนะครับ รัฐบาลบอกว่ารัฐบาลมีน้ำมันอยู่ประมาณ100 วัน เราคิดเอาแบบต่ำๆเลยครับ15,000 ล้านลิตรนะครับคูณ6 บาทเท่าไหร่ครับ90,000 กว่าล้าน เฉพาะแค่สต็อกเกนแค่นี้ก็ประมาณ 90,000 ล้านยังไม่รวมกำไรนะที่ขายไปแล้วอีกกี่หมื่นล้านอ่ะเฉพาะตรงนี้ครับก็เป็น100,000 กว่าล้านแล้วคืนไหม คุณท็อป ครับก็ เห็นด้วยกับคุณรังสิมันต์ไหม เราไล่มาอย่างนี้ ร่วม แล้วกัน พรรค เราไล่มาอย่างนี้กัน ที่เรารับทราบกันและคุยกันตะกี้ว่ามีในทุนพลังงานอยู่ในทุกครมมาตลอดคำถามคือครมเนี่ยโดยเนื้อแท้ควรจะเป็นตัวแทนของประชาชนที่เลือกขึ้นไป เพื่อรักษาผลประโยชน์ของประชาชน ครับ ทีเนี้ยพอการที่มีพรรคการเมืองสักพรรคที่มีตัวแทนของกลุ่มทุนที่สามารถเอาประโยชน์จากประชาชนไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้า พลังงานน้ำมันสิ่งที่ประชาชนต้องใช้เนี่ย ครับ เข้าไปอยู่ในนั้นเพื่อรักษาผลประโยชน์ของกลุ่มทุน ครับ เนี่ยเราควรจะทำยังไงกับเรื่องนี้ดีได้บ้าง แล้วเราตั้งคำถามกันเนาะแต่นายกเขาพูดนะว่าพรรครัฐบาลชุดนี้เขาบอกไม่มีการซื้อเสียงไม่มีเลย
ประชาชนเชื่อไหมอันนี้อย่างแรกเพราะถ้าเกิดประชาชนเชื่อว่ามีการซื้อเสียงคำต่อไปเราไม่ต้องพูดกันแล้วแต่ถ้าเราเชื่อว่ามีการซื้อเสียงจริงเราก็ต้องเชื่อครับว่ามันมีการจะต้องถอนทุนแล้วถอนมาเนี่ยมันไม่ได้เข้าแต่รัฐบาลเขาก็ต้องถอนไปให้คนที่ลุมกันลงทุนมาให้กับการตั้งรัฐบาลชุดนี้คำถามคือรัฐบาลชุดนี้ถูกตั้งโดยกลุ่มทุนอะไรบ้างตอนนี้ตั้งข้อสงสัยแล้วมีโอกาสของกลุ่มทุนพลังงานก็ถอนไฟฟ้ามีไหมกลุ่มทุนพลังงานไฟฟ้าที่อยู่ในรัฐบาลชุดนี้ถ้ามีเขาจะถอนทุนเราจากอะไรต่อได้อีกบ้างไฟฟ้าพลังงานตอนนี้มีอะไรน้ำมันมีไฟฟ้าแก๊สธรรมชาติเดี๋ยวอาจจะมีตามมาต่อไปก็เครื่องอุปโภคบริโภคมีกลุ่มทุนที่ทำเครื่องอุปโภคบริโภคเตรียมจะถอนทุนไหมอันเนี้ยถ้าเกิดรัฐบาลนี้ตั้งขึ้นมาจากการซื้อเสียงและมาถอนทุนคำถามคือประชาชนเนี่ยเราจะยังไงกันดีเราต้องจำวันนี้ให้แม่นๆนะฮะว่าการถอนทุนที่เกิดขึ้นเนี่ยผมว่าเขาเอาทุกเม็ดไม่ต้องเอาแค่เรื่องพลังงานหรอกจริงๆก่อนที่จะมีวิกฤตช่องแคบน้ำมันผมเชื่อว่าอันเนี้ยพี่สิริโชคก็ลงสสเขตน่าจะเห็นเหมือนผมเกือบทุกจังหวัดที่มีสสรัฐบาลเริ่มขูดถนนแล้วเริ่มขูดถนนขูดลอกทั้งที่มันไม่ได้พังนะแล้วไม่ตั้งป้ายโครงการด้วยว่าโครงการของอะไรแต่เป็นเครื่องจักรมาลงแล้วก็ทำถนนใหม่โดยที่แบบใช้งบอะไรทำนะใครบ้างนะที่ร่วมกันโดเนทและกำลังจะร่วมกันถอนทุนจากเงินในกระเป๋าของเราทุกคนเนี่ยก็ถ้าเกิดคุณเชื่อว่ารัฐบาลนี้ไม่ได้ตั้งขึ้นมาจากการซื้อเสียงคุณก็ไม่ต้องเชื่อผมแต่ถ้าเกิดคุณเชื่อว่ารัฐบาลนี้ตั้งโดยการซื้อเสียงคุณต้องเริ่มถามแล้วว่ารัฐบาลจะเอาอะไรออกไปจากกระเป๋าคุณอีกบ้างเดี๋ยวถามรัฐบาลหนึ่งในนั้นคือคุณชัยชนกชิดชอบคุณผู้ชมครับเป็นความเคลื่อนไหวที่ทำเนียบรัฐบาลนะฮะคือคุณชัยชนกชิดชอบรัฐมนตรีดิจิทัลนะเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนะครับก็เปิดเผยหลังการประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับนัดพิเศษซึ่งนักข่าวก็ไปจี้ถามท่านนะฮะบอกถามท่านถึงกรณีราคาน้ำมันพุ่งรวดเดียวเนี่ย6 บาทท่านคิดเห็นอย่างไรตอบอย่างไรฟังครับในเหตุผลที่ให้มีการขึ้นเนี่ยมันเป็นในเรื่องของการกันไม่ให้มีเรื่องของน้ำมันเถื่อนที่ออกไปประเทศที่ราคาขึ้นมันจะกลายเป็นเราจะมีน้ำมันอยู่ในประเทศน้อยลงเพราะว่ายังไงก็ตามเนี่ยเรามีมาตรการเท่าไหร่ก็ตามมันยังสามารถมีเรียกว่าที่ใช้ในประชุมครม.ก็คือเป็นกองทัพมดที่อาจจะแฝงตัวมาเป็นพี่น้องประชาชนซื้อแล้วก็นำขายในช่องทางอื่นๆที่เราอาจจะยังตามปิดไม่ได้ 100% อยู่แล้วไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับอันนี้ก็เป็นการลดไม่ให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้นแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผมคิดว่ามีเรื่องนึงที่เราทุกคนจะต้องเตรียมตัวแล้วก็ปรับตัวในเรื่องของทัศนคติการใช้ชีวิตในแบบที่พอเพียงขึ้นเพราะว่าสถานการณ์ของสงครามเนี่ยมันน่าจะยืดเยื้อแน่นอนแล้วผลกระทบน่าจะมีอย่างอื่นมากกว่าเรื่องน้ำมันหลังจากนี้ด้วยนะครับก็ต้องช่วยกันคนละไม้คนละมือแต่ว่าก็เร่งอยู่ทำทุกอย่างที่ทำได้ภายใต้ข้อจำกัดที่ยังไม่เป็นครม.ใหม่และเป็นครม.รักษาการครับผมท่านตอบแบบนี้คุณผู้ชมครับเรื่องของน้ำมันเถื่อนที่พอดีราคาของเรามันถูกกับเพื่อนบ้านมาเลเซียนะครับเมียนมาเป็นต้นนึกออกว่ามันทำให้เรามีน้ำมันเถื่อนส่งออกไปที่ประเทศเหล่านี้โดยเอาน้ำมันของเราไปขายนั่นคือส่วนหนึ่งถูกต้องไหมครับท่านเห็นด้วยอย่างไรครับว่าการขึ้นราคาตรงนี้เพื่อที่จะให้ราคามันใกล้เคียงกันการลักลอบน้ำมันออกไปมันก็จะน้อยลงเพราะมันไม่มีแรงจูงใจในการที่จะเอาน้ำมันถูกแล้วไปขายในราคาแพงในประเทศเพื่อนบ้านผมเข้าใจในสิ่งที่ท่านกำลังจะพูดตรงนี้นะยังมีประเด็นเรื่องของเราก็ต้องกลับมาที่ดูตัวเราเองแหละว่าเราใช้ชีวิตแบบพอเพียงหรือไม่อย่างไรทั้ง3ท่านคิดเห็นอย่างไรกับคำตอบของคุณชัยชนกนั่นคือประเด็นที่1ครับประเด็นที่2ยังมีดราม่าอีกครับคุณผู้ชมดราม่าคุณพิพัฒน์บอกเนี่ยคนวิจารณ์อย่างอาจารย์ศิโรจน์วิจารณ์คุณทำอะไรบ้างแล้วน่ะมีแต่วิจารณ์เขาน่ะเอางี้คุณเป็นรัฐมนตรีเดี๋ยวรัฐมนตรีจะบอกอะไรให้ความเป็นธรรมกับท่านเดี๋ยวไปฟังเสียงท่านนะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมาติดตามสักครู่สั้นๆนิดเดียวครับ5 ปีถกไม่เถียงแฟนรายการตัวจริงห้ามพลาดกับบ็อกเซตสุดพรีเมียมคุ้มสุดๆเพียง799 บาทคุณจะได้รับไอเทม4 รายการ 1. เสื้อรุ่นประวัติศาสตร์ 2. ลายเซ็นจากผมถิ่นโชคกมลกิจ 3. ยาดมสมุนไพรอุ้ยอันโอสถรุ่น Limited Edition และ 4. สติกเกอร์เซตสุดกวนเอาไปแปะให้สะใจสั่งซื้อด่วนวันนี้ส่งฟรีได้ร่วมทำบุญกับมูลนิธิบ้านพระพรรีบหยิบมือถือขึ้นมาสแกน QR Code บนหน้าจอตอนนี้ได้เลยช้าหมดอดแน่นอนฉลองฝันดีเป็นกระต่ายน้อยที่รักการร้องเพลงเป็นชีวิตจิตใจน้องฝันดีซ้อมร้องซ้อมเต้นทุกวันอย่างไม่เคยเหน็ดเหนื่อยแต่แล้วเรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นก่อนวันแข่งเพียงวันเดียวยามีในขณะที่ความหวังกำลังจะหมดไป
น้องฝันดีก็มองเห็นบางสิ่ง พี่คิดดี เราร้องเพลงไม่ได้ แต่เรายังเต้นได้นี่นา และลำดับต่อไป ขอเชิญพบกับน้องฝันดีครับ น้องฝันดีจะทำอะไรน่ะ เธอไม่ได้มาร้องเพลงหรอกหรอ ว้าว ถึงจะร้องเพลงไม่ได้ แต่น้องฝันดีก็เปลี่ยนวิกฤตให้เป็นการแสดงที่ยอดเยี่ยม พร้อมกับเพื่อนๆของเธอ ด้วยความคิดสร้างสรรค์อันน่าทึ่งทำให้น้องฝันดีได้รับรางวัลไปครอง และที่สำคัญที่สุด เธอยังได้เรียนรู้บทเรียนอันมีค่าอีกด้วย เมื่อแผนหนึ่งไม่สำเร็จ เราก็สร้างแผนใหม่ได้เสมอค่ะ อย่ายอมแพ้นะครับ จำไว้นะคะเด็กๆ ทุกปัญหามีทางออกเสมอ ขอแค่เราไม่ยอมแพ้ ดูนิทานย้อนหลัง อ่านอีบุ๊กสนุกๆ ทำตารางเรียนออนไลน์ฟรี ค้นพบโลกแห่งจินตนาการไร้สิ้นสุดได้ที่ terodigital.com/kidsfun แล้วเจอกันนะ น้องฝันดีเป็นกระต่ายน้อยที่รักการร้องเพลงเป็นชีวิตจิตใจ น้องฝันดีซ้อมร้องซ้อมเต้นทุกวันอย่างไม่เคยเหน็ดเหนื่อย แต่แล้วเรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นก่อนวันแข่งเพียงวัน สนับสนุนโดย ยาท่าน้ำขาวหารคู่ 49 บาท ฝาสีฟ้า มีตัวยาฟีนิลซาลิซิเลตไอเฮิร์บชูการ์ฟรี ชุ่มคอ มีสารสกัดสมุนไพร 4 ชนิด ถกกันต่อคุณผู้ชมครับ กับคุณสิริโชคนะฮะ คุณท็อปและแน่นอนอาจารย์ศิโรจน์นะครับคุณผู้ชมครับ สิ่งที่คุณชัยชนกชิดชอบตอบผู้สื่อข่าวไป ทวนสั้นๆนะฮะความหมายคือว่าโอเคการขึ้นราคาตรงนี้มันก็ช่วยป้องกันในเรื่องของน้ำมันเถื่อนที่มันจะไหลออกไปสู่ประเทศเพื่อนบ้านเพราะน้ำมันเราถูกต้องไหมฮะก็จะมีการลักลอบไปขายให้กับประเทศเพื่อนบ้านในราคาที่มันแพงน้ำมันก็เลยหายไปจากระบบส่วนหนึ่งถูกต้องไหมครับแล้วก็อีกประเด็นหนึ่งคือประเด็นเรื่องของเราก็ต้องมาประเมินตนใช้ชีวิตอย่างพอเพียงซึ่งจริงๆเราทุกคนผมเชื่อว่าเราก็ใช้ชีวิตอย่างพอเพียงอยู่แล้วนะครับบางทีมันก็ไม่พอใช้อยู่แล้วนะฮะมันไม่จำเป็นต้องถึงขนาดพอเพียงแล้วคำว่าพอเพียงจริงๆต้องเข้าใจหลักการของมันก่อนมันไม่ใช่แปลว่าคนมีตังค์แล้วจะมันต้องโอ้โหแบบใช้แค่นิดเดียวมันไม่ใช่คือแต่ประมาณตนตัวเองมีศักยภาพขนาดไหนในการใช้นั่นคือพอเพียงจริงๆหลักของมันเป็นอย่างนั้นนะครับคราวนี้ทั้ง3ท่านเห็นยังไงกับสิ่งที่คุณชัยชนกชิดชอบสื่อออกมาเพราะต้องเข้าใจว่าเป็นรัฐมนตรีด้วยสื่ออะไรออกมาประชาชนก็ต้องฟังพอฟังเสร็จปุ๊บเอ้าก็เลยเกิดคำถามถ้าถามผมนะผมเบื่อที่คุณชัยชนกพูดแบบนี้ผมเบื่อตั้งแต่นี่คุณอคติกับรัฐบาลไม่ได้อคติกับรัฐบาลแต่ผมปกป้องผลประโยชน์ประชาชนโอเคคือวันนี้ราคาน้ำมันมันขึ้นลิตรละ6 บาทนะครับแล้วก็ข้อมูลที่เป็น Open Data ที่คนเรียนหนังสือหรือคนเป็นรัฐมนตรีควรจะรู้นะครับก็คือว่าเมื่อราคาน้ำมันขึ้นไป6 บาทเนี่ยนะครับต้นทุนขนส่งจะขึ้นประมาณ 5-10%คือถ้าประชาชนที่ชื่อสีโรจน์รู้เนี่ยรัฐมนตรีต้องรู้เท่าสีโรจน์2นะครับราคาสินค้านะครับถ้าราคาน้ำมันพุ่งไปประมาณ6 บาทนะครับราคาสินค้าและบริการมีโอกาสจะพุ่งไป 10-12% นะครับ3เงินเฟ้อมีโอกาสจะพุ่งไป 6% นี่คือข้อมูลพื้นฐานที่คนเป็นรัฐมนตรีควรจะรู้ดังนั้นถ้าคนเป็นรัฐมนตรีควรจะรู้เขาจะรู้ทันทีว่าถ้าราคาสินค้ามันจะขึ้นตามราคาน้ำมัน 10-12% เงินเฟ้อจะขึ้นประมาณ 6% นะครับค่าต้นทุนขนส่งต่างๆจะขึ้นประมาณ 5-10% เนี่ยนะครับคุณไม่มีสิทธิ์เรียกร้องให้ประชาชนประหยัดแล้วแหละเพราะประชาชนเนี่ยนะครับขอโทษเขาไม่มีอะไรจะกินแล้วนะครับสินค้าขึ้นราคา 10% แปลว่าอะไรต้นทุนขนส่งขึ้น 10% แปลว่าอะไรมันขึ้นหมดวันนี้ถ้ารัฐมนตรีคนไหนนะครับบอกว่าให้ประชาชนประหยัดนะครับผมอยากจะจ้างคุณจริงให้คุณอยู่ได้วันละ300 บาทลูกคุณไปเดินหาข้าวกินแบบที่คุณไม่ต้องขอตังค์พ่อคุณไม่ต้องขอตังค์แม่คุณจะอยู่ได้หรือเปล่าวันนี้รัฐบาลไม่มีสิทธิ์มาพูดว่าเฮ้ยน้ำมันแพงข้าวแพงสินค้าแพงประชาชนควรจะประหยัดประชาชนในประหยัดจนมันไม่เหลืออะไรจะประหยัดแล้ววันนี้ผมนั่งรถเมล์มานะครับคุณอาจจะไม่เชื่อแต่วันนี้ผมอยากลองจริงๆว่าถ้าผมนั่งรถเมล์มาเนี่ยเป็นยังไงนั่งมา2 ต่อมอเตอร์ไซค์อีกเพราะรัฐมนตรีไม่ต้องเรียกร้องให้ประชาชนประหยัดหรอกครับพูดอย่างเงี้ยมันเหมือนโทษว่าเราผิดนะครับหน้าที่พวกคุณเนี่ยคือ1คุณรู้ว่าราคาน้ำมันต้องขึ้นแน่ๆ2นะครับเมื่อคุณรู้ว่าน้ำมันต้องขึ้นแน่ๆเนี่ยสติปัญญาคนเป็นรัฐมนตรีมันต้องมีสมองนะครับถ้าไม่มีสมองอย่าเป็นรัฐมนตรีนะครับถ้าไม่มีสมองไปทำอย่างอื่นแต่ถ้าเป็นรัฐมนตรีต้องมีสมองว่าเมื่อราคาน้ำมันขึ้นต้นทุนขนส่งขึ้นต้นทุนสินค้าบริการขึ้นข้าวปลาอาหารขึ้นไข่ขึ้นแล้วหมูขึ้นแล้วเนี่ยคุณจะมีมาตรการเยียวยาประชาชนอย่างไรอันนี้สำคัญใช่สิครับการเยียวยามันสำคัญเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับราคาน้ำมันขึ้นทุกคนรู้หมดว่าตัวเลขสินค้าจะขึ้นเท่าไหร่นะครับสภาอุตสาหกรรมประเมินไว้หมดแล้วแต่รัฐบาลที่ปล่อยให้ราคาน้ำมันขึ้นไม่มีปัญญาออกมาตรการเยียวยาแล้วเราก็มีรัฐมนตรีที่คนหนึ่งบอกว่าประชาชนประหยัดประชาชนพอเพียงอีกคนหนึ่งซื้อรถไฟฟ้าโชว์อีกคนหนึ่งหายหน้าไปนานวันนี้มาโชว์หน้าใหม่
แต่ราคาสินค้าแพงไม่ได้แก้ปัญหาอะไร ตอนนี้เขายังไม่ได้เป็นรัฐบาลเต็มเขาไม่สามารถที่จะทำในหลายอย่างที่เขาอยากทำเพราะว่าทางกฎหมายเทคนิคทางกฎหมาย ซึ่งผมก็พยายามศึกษาติดตามนะมันอาจจะติดเงื่อนไขตรงนี้ว่ายังไม่ได้โปรดเกล้ายังไม่ถวายสัตย์ปฏิญาณตนยังไม่ได้เป็นรัฐบาลเต็มรูปแบบยังไม่แถลงนโยบายมันก็เลยติดข้อตรงนี้หรือเปล่า มาตรการเยียวยาคุณทำได้ครับความเดือดร้อนของประชาชน ได้ เป็นเรื่องฉุกเฉิน ได้ครับ ถ้ารัฐบาลอ้างว่ายังไม่ได้เป็นรัฐบาลเต็มเนี่ยถ้าคุณหาข้ออ้าง ความเดือดร้อนของประชาชนคือเรื่องฉุกเฉิน คุณสิริโชคคิดยังไงกับสิ่งที่คุณชัยชนกพูดก่อนแล้วเดี๋ยวถามคุณท็อปแล้วเดี๋ยวผมจะไปอีกประเด็นอีกท่านหนึ่ง ประเด็นวิธีการแก้ไขปัญหาน้ำมันขาดแคลนคือมันต้องทำให้เป็น single price ครับ นะครับว่าจะมันเป็น 2 ราคานะครับผมเรียนอย่างนี้ว่าจริง ๆ แล้วการไปชดเชยที่หน้าปั๊มเนี่ยมันไม่ถูกต้องอยู่แล้วอย่างคุณเห็นฝรั่งไหมครับขับรถเป็นซ์คันใหญ่ๆดีเซลมันก็มาเติมราคาถูกนะครับขับปอร์เช่คาเยนมาก็เติมราคาเท่ากับประชาชนทั่วไปคือมันไม่เหมาะอยู่แล้ว จริงๆถ้าเกิดรัฐบาลคิดเรื่องเยียวยาเนี่ยเราสามารถไปดูต้นแบบมาจากมาเลเซียได้มาเลเซียเขาปล่อยราคาให้มันไปตามตลาดตั้งแต่ปี 67 แล้วแต่เขามีการชดเชยที่เขาเรียกว่าชดเชยผ่านบัตรพลังงานของเขาบัตรประชาชนของเขาซึ่งเราควรจะคิดประเด็นนี้นะครับคือราคาควรจะเท่ากันหมดอาจจะราคาสูง50ก็ไม่เป็นไรเพียงแต่ว่าลดชดเชยกลุ่มเปราะบางกลุ่มที่เราจะช่วยจริงๆผ่านบัตรประชาชนก็ได้ผ่านอะไรก็ได้ซึ่งรัฐบาลไม่ได้คิดแต่รัฐบาลปล่อยขึ้นไปเลย หรือเขาคิดแต่ยังไม่ได้ทำกำลังรอทำอยู่รอเป็นรัฐบาลอยู่อันนี้ผมกำลังเอาสิ่งที่เขาพยายามสื่อมาไงครับว่ายังไม่มีอำนาจเต็มยังไม่ได้เป็นเต็มรูปแบบผมก็ขอว่าผมไม่รู้จะอธิบายยังไงก็อธิบายตามที่เขาอธิบายอย่างเดียวที่เขาทำไม่ได้ คือแล้วก็ยักษ์พลังงานรู้ก็คือเขากู้เงินไม่ได้กู้เงินมาโปะกองทุนไม่ได้พอกู้เงินโปะกองทุนไม่ได้กองทุนก็ล่อยหลอไปกองทุนก็ติดลบยังไงก็ต้องปล่อยนี่แหละครับยักษ์ใหญ่เขารู้กันหมดเสริมมาคุณท็อปนิดเดียวสั้นๆเดี๋ยวผมจะไปประเด็นอีกดราม่าหนึ่งก็ผมคิดว่าคุณชนะเลือกตั้งไปแล้วเนาะแล้วคุณเป็นรัฐบาลและนี่เป็นรัฐบาลรักษาการของรัฐบาลคุณเองพรรคคุณเองด้วย คุณควรจะใช้อำนาจที่มีเพื่ออธิบายประชาชนว่าคุณทำอะไรไปแล้วบ้างและคุณทำอะไรได้บ้างคุณแม้จะมีอำนาจในการกู้เงินหรือการใช้งบอย่างที่ว่าคุณได้เรียกในทุนพลังงานมาแล้วก็คุยและเอาผลการคุยมารายงานประชาชนให้รู้ถึงสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นได้ไหมสิ่งเหล่านี้ประชาชนได้ข้อมูลก็จำเป็นแล้วนะคุณทำอย่างนี้ไม่ได้เหรอหรือว่าคุณเกรงใจในทุนมากจนเกินไปคุณเลยไม่กล้าทำอันนี้คือเรื่องแรกอย่างที่2เนี่ยก็ที่คุณชัยชนกบอกว่าให้พอเพียงเนี่ยผมเองก็ คือถ้าเกิดเราเติม500 บาทได้แค่นั้นแล้วระยะทางไปกลับมันหมด500พอดีเราเติม500แล้วน้ำมันมันขึ้นไป6 บาทแล้วระยะทางที่เหลือแต่น้ำมันหมดลงนี่คือผมต้องเดินใช่ไหมครับพอเพียงที่ว่ามันคืออะไรกลไกเราอยู่ในโลกทุนนิยมประเทศเราก็อยู่ในกลไกทุนนิยมพอเพียงที่ว่าเนี่ยคุณให้นำมาทำมาเรากับว่าไม่มีใครเถียงฉันได้แน่ถ้าฉันพูดคำนี้จริงๆรูปธรรมชีวิตคนน่ะเรายังไม่พอจะอยู่ใช้ชีวิตได้เลยเนี่ยหน้าที่ของคุณที่ถูกเลือกโดยประชาชนคือเอาอำนาจที่มีไปหาทางแก้ปัญหานี้ให้ประชาชนอยู่ได้อย่างเพียงพอนี่คือสิ่งที่ประชาชนคาดหวังจากรัฐบาลที่ชนะการเลือกตั้งมาไม่ใช่คาดหวังให้คุณมาสอนประชาชนว่าต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับแต่คุณต้องตอบให้ดีกว่านี้นะครับคุณชัยชนกผมได้ข่าวว่าคุณเนี่ยเป็นว่าที่แคนดิเดตนายกคนต่อไปของภูมิใจไทยนะยังไงคุณน่ะตอบให้มันนั้นเป็นเหรอผมได้ข่าวมาเดี๋ยวก่อนนะท่านนายกยังโอเคท่านเป็นนายกแล้วถูกต้องไหมครับแต่เขาไม่อยู่ในบัญชียังไม่ได้ฟอร์มยังไม่ได้ถวายสัตย์ปฏิญาณเลือกตั้งรอบถัดไปเนี่ยหมายถึง12 ปีคุณอนุทินจะเป็น12 ปีไงก็คุณชัยชนกก็รออีก12 ปีก็ไม่แน่อาจจะเป็นเลือกตั้งหน้าเลยก็ได้ใครจะรู้แต่คุณตอบดีๆหน่อยเดี๋ยวประชาชนจะไม่เชื่อมั่นแล้วขุดดิจิตอลฟุตฟิตอะไรพวกนี้ขึ้นมานะดิจิตอลฟุตปรินท์เอางี้ตั้งแต่ต้นรายการมาถึงตอนนี้เอาแค่เฉพาะวันนี้นะฮะเพราะวันอื่นๆนี่ก็ถล่มหนักเหมือนกันนะฮะแต่เอาเป็นวันนี้เราวิพากษ์วิจารณ์รัฐบาลหนักเกินไปหรือเปล่าอคติกับรัฐบาลหรือเปล่าเนี่ยคุณพิพัฒน์บอกเลยนะเขาบอกเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์เหมือนกันนะคุณพิพัฒน์รัชกิจประการท่านรองนายกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมตั้งคำถามถึงผู้ที่วิจารณ์การทำงานของรัฐบาลว่าแล้วพวกคุณทำอะไรบ้างไม่ใช่วิจารณ์แต่อย่างเดียวไปฟังเสียงมาช่วงตอนครับพวกท่านที่วิจารณ์พวกเรามากมายพวกท่านทำอะไรบ้างพวกท่านเสนอแนะพวกเราได้ไหมไม่ใช่พวกท่านสักแต่วิจารณ์อย่างเดียวถ้าพวกท่านมีความรู้และมีความเข้าใจฝากเสนอแนะมาทางตัวผมเองก็ได้ผมพร้อมที่จะรับทุกสิ่งทุกอย่างทุกความคิดมีคุณค่าเสมอตัวผมเองและผมเชื่อว่าท่านนายกรัฐมนตรีก็พร้อมที่จะน้อมรับคำแนะนำที่ดีๆมาเพื่อการแก้ปัญหาแต่ไม่ใช่ว่าพวกท่านมีหน้าที่อย่างเดียวคือวิจารณ์แล้วก็ขอร้องเถอะครับการใส่ร้ายป้ายสีไม่ได้ทำให้ประเทศของเราเดินหน้าไปได้หรอกนะครับแต่ถ้าพวกท่านแนะวิธีทางที่ดีผมเชื่อว่าประเทศไทยเราเดินหน้าได้พวกท่านที่
อย่างนี้นะคุณผู้ชมครับให้ความเป็นธรรมกับท่านนะครับแล้วเราเป็นสื่อแล้วก็นิวทรัลกลางๆนะครับถ้าตัดคำว่าพวกท่านทำอะไรบ้าง ถ้าตัดประโยคนี้ออกนะแล้วบอกว่าทุกท่านมีอะไรเสนอแนะให้กับรัฐบาลนะเราพร้อมน้อมรับพร้อมฟังมันเป็นประโยคที่ดีมากเลยนะฮะแต่เผอิญมีบอกว่าแล้วพวกท่านทำอะไรบ้าง มันก็เลยกลับมาอาจารย์ศิโรจน์ทำอะไรบ้างครับ ผมว่าเอาอย่างนี้นะคุณทิน เอายังไงเดี๋ยวแป๊บอันนี้คือจะลงชุดใหญ่เลยใช่ไหม ไม่ ถ้าลงชุดใหญ่อย่างนี้ฮะผมให้คุณผู้ชมไปสแกน QR code ก่อนเพราะอะไรไหมฮะเพราะเดี๋ยวจะได้ชุดใหญ่แบบออนไลน์แบบไม่สะดุด คุณมีเวลากี่นาที ไม่อีกครึ่งนาทีเท่านั้นอาจารย์เอาแบบเต็มๆไปทาง YouTube ของเราเทโรดิจิทัลนะ Facebook ถกไม่เถียงเดี๋ยวไปคุยกันต่อไปฟังกันต่อนอกเหนือจากประเด็นของคุณพิพัฒน์รัชกิจประการแล้วนะครับยังมีประเด็นของคุณอนุทินชาญวีรกูลที่ขับรถ EV เป็นวันที่2เข้าไปที่ทำเนียบรัฐบาลนะฮะคุณผู้ชมครับเป็นวันที่2ขับเองนะฮะโดยที่ไม่มีผู้ติดตามคำถามคือผมเข้าใจแหละนายกต้องการสื่อว่าเฮ้ยเราต้องช่วยกันในมุมนู้นมุมนี้มุมนั้นท่านก็ทำเป็นตัวอย่างและไม่มีรถติดตามไม่มีอะไรแต่จังหวะนี้ใช่หรือไม่กับการซื้อรถป้ายแดงใหม่ล้านกว่าบาทประชาชนอย่างเราก็คงไม่มีเงินเยอะขนาดท่านนะครับด้วยความเคารพท่านนะฮะต่อกันในออนไลน์ทีวีขอบคุณครับ ขอบคุณครับ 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 เจอกันในออนไลน์ถกไม่เถียงครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ไมบาซิน OTC รสส้มและรสมะนาว ยาอมบรรเทาอาการเจ็บคอ ช่วยระงับเชื้อในปากและลำคอ จากเกรเตอร์ฟาร์มาโปรดอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา I Herb You Sugar Free ชุ่มคอ มีสารสกัดสมุนไพร 4 ชนิด I Herb You Sugar Free ด้วยนะ มีบ้านนึกถึงแอปบ้านๆบายแจมมีซับให้เลือกมากกว่า 5,000 รายการ ดาวน์โหลดได้แล้ววันนี้ ทั้งระบบ iOS และ Android I Herb You Sugar Free ชุ่มคอ มีสารสกัดสมุนไพร 4 ชนิด I Herb You Sugar Free ด้วยนะ แต่ว่าปลายทางอยู่ระยอง ไม่คือผมอย่างนี้ผมไม่รู้ว่าทั้งสองท่านรู้สึกเหมือนกันไหมว่า ฟังคนที่เป็นรัฐบาลวิจารณ์เรื่องของปัญหาต่างๆแล้วนี่มันเหมือนกับแบบทิศทางมันเหมือนเขาไม่เข้าใจประชาชนเนี่ยพี่สิริโชคนึกออกมาคือแบบคุณชัยชนกบอกให้ประชาชนประหยัดใช่ไหมคุณอนุทินขับรถโชว์คุณสุปจีไปทำหน้าใหม่โชว์อย่างเงี้ยแล้วคือความสามารถในการสื่อสารกับประชาชนไม่มีนะตอนนี้พี่เคยเป็นรัฐมนตรีเคยเป็นรัฐบาลมาเนี่ยรู้สึกมาว่าแบบไอ้การทำให้ประชาชนรู้สึกว่าเขาเข้าถึงนี่มันน้อยไปนิดไหมผมว่าหลังๆเหมือนกับนักการเมืองไม่ค่อยสนใจเพราะมองว่ามันไม่มีประโยชน์อะไรเพราะสุดท้ายมันก็ซื้อเสียงก็ได้ใช่ไหมครับมันไม่เหมือนเมื่อก่อนการซื้อเสียงมันไม่เยอะพอไม่เยอะปั๊บมันจำเป็นที่ต้องรักษาสภาพตัวเองในสังคมไงแต่วันนี้ไม่จำเป็นพูดขยายก็คือมันเป็นแนวคิดว่าซื้อแล้วไม่ต้องเกรงใจกันซื้อแล้วเขามองคนที่ถูกซื้อเป็นสินค้าพอมันมีการที่เริ่มมองคนที่ถูกซื้อเป็นสินค้าเนี่ยเขาก็ตอบเรากับว่าก็ชนะได้ด้วยการซื้อถ้าเราเชื่อว่าการซื้อมีจริงนะก็เหมือนวันนี้เพราะในเขตเลือกตั้งไม่จำเป็นต้องมาพื้นที่ก็ได้นะพอมาถึงก็มันก็ได้เขาพิสูจน์มาแล้วว่าทำได้คือแบบผมรู้สึกว่าจังหวะในการแสดงเอมพัตตีมันน้อยไงนึกออกก็คืออย่างทีนหรือว่าอย่างพวกเราเนี่ยถ้าเราเป็นรัฐบาลแล้วเห็นว่า common sense เลยนะคือน้ำมันขึ้นลิตรเดียว6 บาทเนี่ยนะเรื่องใหญ่มากนะเพราะคุณมาอย่างถูกต้องไงมาอย่างไม่ซื้อเสียงว่าจะมีความรู้สึกอย่างเงี้ยคือแบบต้องเห็นภาพประชาชนต่อคิวเติมน้ำมันแต่เมื่อคืนเนี่ยถ้ามันมีเอมพัตตีมันต้องคิดว่าเฮ้ยตอนเช้าต้องคิดแล้วนะใจประชาชนต้องคืนเขารู้สึกยังไงแล้วถ้าคิดเนี่ยวิธีตอบมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งไงก็ความเห็นใจก็คุณป้าชาวนาที่กำแพงเพชรที่เราเปิดคลิปตั้งแต่ตอนแรกมันชัดเจนอยู่แล้วใช่โอเคพร้อมกันไหมพร้อมครับอย่างนี้นะฮะเครื่องจักรกำลังทำงานนะฮะคุณผู้ชมครับ 5 4 3 2 กลับเข้ามาครับถกไม่เถียงในช่วงของออนไลน์ฮะยังอยู่กับ3ท่านครบนะฮะพร้อมด้วยพลังอันล้นเหลือในการที่จะวิเคราะห์สถานการณ์บ้านเมืองของเราณตอนนี้นะครับอาจารย์ศิโรจน์ คล้ามไพบูลย์นะครับคุณสิริโชค โสภาและคุณชุติพงศ์พิภพพินโยหรือว่าคุณท็อปนะฮะคุณผู้ชมครับพูดคุยกันต่อเอาละจริงๆเราไม่ได้ทำโหวตนะฮะเราไม่ได้ทำโหวตครับแต่คอมเมนต์ของคุณผู้ชมที่เข้ามานี่คือล้นหลามเหลือเกินแต่อยากจะให้ทำโหวตเราก็ทำได้นะฮะอยากจะให้ถามว่าอะไรอาจารย์เราคุยกันนิดนึงเราไหนๆเราเปิดโต๊ะถกแล้วอยากถามคุณผู้ชมประชาชนณตอนเนี้ยถามอะไรดีให้เขาโหวตกันเข้ามาตอนนี้มีคนดูอยู่ประมาณสัก 12,000 คนคิดว่ามีคนในรัฐบาลรวยจากการขึ้นราคาน้ำมันหรือไม่
อ้าวก็เป็นคำถามที่นักการเมืองเขาถามรวมเขาถาม ถูกหมายถึงทุกคนถามหมด ตรงไปไหม อันนี้น่าจะ 98.9% อ๋อมันง่ายไปใช่ไหมพี่ง่ายไป พอใจมาตรการช่วยเหลือประชาชนของรัฐบาลหรือไม่ ดี อันนี้ดีเพราะว่ามันก็ต้องเกิดสู่การหาว่าแล้วมาตรการช่วยเหลือประชาชนของรัฐบาลคืออะไรตอนนี้มีมาตรการ5มาตรการที่ออกมานะครับที่จะช่วยกลุ่มเป้าหมาย ซึ่งก็จะมีกลุ่มเป้าหมายทั้งกลุ่มเปราะบางใช่ไหมฮะเรื่องของกู้ภัยอะไรพวกนี้นะฮะเดี๋ยวมันไล่รายละเอียดกันนะฮะคุณผู้ชมครับแต่คำถามคุณโบเขียนให้ผมหน่อยแล้วเดี๋ยวผมจะได้ถามคุณผู้ชมช่วยกันโหวตกันเข้ามาหน่อยนะครับคุณผู้ชมครับเอาละกลับมาที่ประเด็นที่เราพูดถึงดราม่าของคุณพิพัฒน์รัชกิจประการซึ่งท่านให้สัมภาษณ์ไปเมื่อวานนี้นะครับก็กลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ตอนแถลงข่าวกับผู้สื่อข่าวนะครับท่านรองนายกและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะผมทวนสั้นๆท่านก็บอกว่านักวิจารณ์แต่การทำงานของรัฐบาลอย่างเดียวแล้วพวกคุณวิจารณ์อย่างเดียวเนี่ยคุณทำอะไรบ้างล่ะไม่ใช่วิจารณ์แต่อย่างเดียวไม่ใช่สักแต่จะด่ารัฐบาลด่าแต่รัฐบาลแต่ถ้านำเสนอไอเดียข้อเสนอดีๆให้กับพวกเราน้อมรับน้อมฟังซึ่งอันเนี้ยคุณพิพัฒน์ประโยคนี้ถูกต้องแต่ไอ้คำข้างหน้าที่บอกว่าแล้วพวกคุณทำอะไรบ้างเนี่ยเริ่มต้นที่ผมก่อนไหม ได้ครับ เพราะว่าก็ถือว่าเราก็มีส่วนในการที่จะ นำเสนอ วิพากษ์วิจารณ์หรือนำเสนอถูกต้องไหมฮะ นำเสนอ ในมุมของผมครับท่านพิพัฒน์ครับเป็นสื่อครับเราทำอะไรมาบ้างเราสะท้อนปัญหาของสังคมให้กับผู้ที่มีอำนาจผู้ที่มีหน้าที่ในการดูแลรับผิดชอบชีวิตการเป็นอยู่ของประชาชนครับนั่นคือหน้าที่ของพวกเราและนั่นคือสิ่งที่พวกเราชาวถกไม่เถียงนะรวมถึงสื่อทุกสื่อนะครับเราทำเพื่อที่จะสะท้อนปัญหาที่แท้จริงว่าเราเจออะไรบ้างเพื่อให้ท่านได้ทราบเพราะว่าก็ยอมรับต้องให้ความเคารพกับท่านเหมือนกันนะฮะว่าบางทีเนี่ยท่านไม่รู้ทุกเรื่องหรอกท่านก็ต้องฟังจากสื่อบ้างเพื่อที่จะรู้มันมีปัญหาตรงนี้นี่หว่ามันมีปัญหาตรงนั้นนี่หว่ามีคนเสนอแนะตรงนี้เราไม่ใช่แค่สะท้อนปัญหาเราเสนอทางออกด้วยทางออกไม่ใช่มาจากตัวผมหรือรายการแต่มาจากผู้ที่มาร่วมรายการทุกท่านที่นั่งรายการเขาก็จะมีความคิดหลากหลายส่วนท่านจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยมันเป็นสิทธิ์ของท่านถูกผิดเราไม่ได้ยืนยันเราไม่ได้ตัดสินแต่อย่างน้อยมีการเสนอคุณกรณ์ จติกาวนิชรัฐมนตรีกลางแห่งโลกปี 2010 ท่านก็ตรงนี้ท่านก็เสนอวิธีการที่จะดูแลเรื่องของราคาน้ำมันทำยังไงใช่ไหมฮะอย่างเช่นตัดภาษีสรรพสามิตเป็นต้นนะนี่แค่ตัวอย่างนะครับแล้วยังมีท่านอื่นๆอีกอาจารย์ศิโรจน์เคยแนะนำท่านคุณศิโรจน์ก็แนะนำได้คุณท็อปแนะนำได้อยู่แล้วนั่นคือหน้าที่ของเรานี่คือสิ่งที่เราทำครับถ้าท่านถามว่าเราทำอะไรบ้างมุมของสื่อครับขอบคุณมากครับท่านครับอาจารย์ศิโรจน์ทำอะไรบ้างเนี่ยนะครับผมเป็นคนมีหลายฐานะเป็นสื่อก็เป็นนะครับสอนหนังสือก็สอนนะครับผมเริ่มอย่างนี้ก่อนแล้วกันนะครับขออนุญาตสอนรัฐมนตรีแล้วกันนะครับคนเป็นรัฐมนตรีเนี่ยนะครับไม่ว่าจะรัฐบาลไหนก็ตามนะครับผมไม่อยากเห็นคนเป็นรัฐมนตรีที่พอคุณถูกประชาชนวิจารณ์คุณสวนว่าเฮ้ยพวกวิจารณ์ช่วยมาทำอะไรหน่อยนะครับคุณเป็นรัฐบาลคุณมีหน้าที่ทำประชาชนสื่อหรือใครก็ตามก็เดือดร้อนเขาสะท้อนความเดือดร้อนเพราะฉะนั้นผมไม่เคยเป็นนักการเมืองแต่ผมรู้ว่าถ้าผมเป็นนักการเมืองแล้วมีประชาชนเดือดร้อนผมจะไม่ย้อนประชาชนว่าไอ้พวกที่วิจารณ์คุณทำอะไรเสียงวิจารณ์ของประชาชนคือเสียงสวรรค์เสียงสวรรค์ไม่ได้หมดแค่วันเลือกตั้งนะครับเสียงสวรรค์คือเสียงบ่นต่อให้คุณจะรู้สึกว่าคนบ่นเขาไม่ทำอะไรเนี่ย1มันคือเจ้าของประเทศนะครับ2ผมบอกคุณพัฒน์อย่างนี้นะครับว่าการบอกว่าคนที่วิจารณ์ไม่เห็นเสนออะไรเนี่ยไม่จริงนะครับผมว่าทุกคนที่วิจารณ์เนี่ยเสนอเยอะแต่เสนอแล้วไม่รู้ว่าปัญหาคือรัฐบาลเกรงใจบางคนหรือรัฐมนตรีบางคนมีปัญหาเรื่องการฟังนะครับสมมุติถามผมพูดได้เยอะเลยครับผมเสนออะไรผมพูดเรื่องภาษีสรรพสามิตซึ่งหลายคนก็พูดนะครับผมเรียกร้องว่ารัฐบาลควรจะต้องมีการปล่อยน้ำมันสำรองหรือสื่อสารว่าจะปล่อยเพื่อกดดันให้กลไกตลาดเนี่ยมันหยุดแพนิคของคนผมก็พูดเรื่องการเจรจากับอิหร่านนะครับเพื่อให้มีการเอาคนไทยออกจากพื้นที่เสี่ยงภัยผมก็พูดและที่วันนี้ผมยังพูดอยู่ก็คือทำไมประเทศนี้ไม่มีการตรวจสอบสต็อกน้ำมันเก่าในโรงกลั่นผมพูดครับแต่คุณทำหรือเปล่าในความเป็นประชาชนของผมในความเป็นสื่อในความเป็นนักวิชาการผมพูดเรื่องที่คุณควรพูดครบหมดแล้วผมถามรัฐมนตรีแล้วกันอะไรทำให้รัฐบาลชุดนี้ไม่กล้าตรวจสอบสต็อกน้ำมันเก่าเพราะถ้าตรวจสอบสต็อกน้ำมันเก่าประชาชนจะรู้ว่าโรงกลั่นมีต้นทุนน้ำมันอยู่เท่าไหร่ปริมาณเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่และมีใครค้ากำไรจากส่วนต่างรัฐบาลถามประชาชนว่าวิจารณ์แล้วเสนออะไรมั่งผมเสนอเรื่องนี้ผมถามรัฐมนตรีทำไมคุณไม่กล้าตรวจสอบสต็อกน้ำมันเก่าโอเคเพราะฉะนั้นคือสิ่งที่อาจารย์ศิโรจน์ทำและมาตรการเยียวยาประชาชนนะครับ วันนี้คุณขึ้นแล้วเนี่ยมาตรการเยียวยาอยู่ที่ไหนกลุ่มเปราะบางอยู่ที่ไหนมีครับอาจารย์เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังมันเป็นเทนเททีฟมันยังไม่ออกแล้วผมเพิ่งรู้ว่ารถไฟฟ้าวันนี้เจออดีตนักข่าวคนหนึ่งนะครับอายุ60 อัพบอกว่ารถไฟฟ้าบางเส้นทางจะเลิกบัตร
ผู้สูงอายุ60 ไอ้รถไฟฟ้าที่เป็นไม่ใช่รถ EV ใช่ไหม ไม่ใช่รถที่เป็นรถไฟฟ้า MRT BTS อะไรเนี่ยเขากำลังจะเลิกนะครับไอ้เรื่องของการบัตรที่สำหรับคนอายุ 60 จะเลิกแล้วด้วยก็ไม่รู้ว่าเจอคนอายุมากคนหนึ่งเขาบอกอย่างเงี้ยว่าจะโดนเลิกแล้วไม่มีแล้วสิ้นเดือนนี้แล้วเป็นนักข่าวอาวุโสนะครับแล้วนี่เหรอมาตรการเยียวยาคนอายุ 60 มันยังโดนเลยฮะเดี๋ยวเราหาคำตอบให้คุณทำอะไรบ้างฮะคุณสิทธิโชคโอ้ผมเสนอเยอะเลย จุดเลยทำอะไรบ้างหนึ่งเนี่ยผมเสนอว่าค่ากลั่นเนี่ยค่ากลั่นสมมุติของโรงกลั่นในประเทศไทยซึ่งอ้างอิงสิงคโปร์เนี่ยผมว่าขณะนี้มันคูณ3ก็คือจาก3.50 บาทเนี่ยเป็น6 บาทไม่ใช่คูณ2นะครับเป็น6 บาทผมก็เลยเสนอว่าจริงๆแล้วพอมันเกินสมมติเราตั้งเซตไว้ว่า3.50 บาทนะถ้าเกินกว่านี้ควรจะต้องจ่ายเงินส่วนนี้คืนมาที่กองทุนแล้ววันที่ค่ากลั่นมันติดลบเนี่ยก็กองทุนก็จ่ายคืนไปให้เพื่อให้มันเกิดความแฟร์ผมเสนอไปแล้วนะครับแล้ว2ผมเสนอว่าไอ้คำว่า import parity ก็คือการที่ขนส่งสมมุตินะครับการประกันสมมุติหมายความว่าเวลาลงกลั่นนี้คิดค่ากลั่นเนี่ยมันจะมีการบวกเงินไปอีก1.50 บาทอันนี้1.50 บาททั้งที่ไม่มีการส่งน้ำมันไปกลั่นที่สิงคโปร์แต่สมมุติขึ้นมาสมัยก่อนที่เขาให้เพราะเป็นแรงจูงใจให้มาตั้งโรงกลั่นในเมืองไทยเพราะโรงกลั่นมันต้องลงทุนเป็นแสนล้านใช่ไหมครับมันมีตัวนี้ขึ้นมาเรียกว่า import parity ตรงนี้ผมว่าพอมันมีปัญหานี่ก็ขอโรงกลั่นว่าให้ยกเลิกไปก่อนได้ไหมแต่ไม่ใช่ถาวรนะชั่วคราวแล้วค่อยกลับมาใช้เวลามันเรื่องปกติเฉพาะ2ตัวอย่างนี้ก็มาไปเกือบ5 บาทแล้วครับใช่ไหมครับแต่ว่าผมก็ไม่เห็นว่าเขาจะทำอะไรเลยใช่ไหมครับอันนี้คือสิ่งที่ผมเสนอนะครับแล้วก็ฐานะประชาชนใช่ไหมประชาชนแล้วผมก็ยังเสนอว่าวิธีการที่จะแก้ไขปัญหาเนี่ยของน้ำมันไม่มีเนี่ยไม่ใช่อย่างที่คุณทำไม่ใช่ไปติด GPS ไม่ใช่ไปไล่หานู่นนี่นั่นมันชัดเจนอยู่แล้วว่ามันเป็นผู้ค้ามาตรา7ที่เอาน้ำมันเนี่ยคุณสิริโชคกล้าฟันธงแบบนั้นเลยใช่เพราะน้ำมัน 80% อยู่ในมือเขาอ่ะแล้วจะเป็นใครอ่ะจะไปไหนอ่ะก็ประชาชนที่รับลอกไปขายไงแล้วก็ต้องมาจากมาตรา7อยู่พี่ก็ซื้อจากใครเพราะโรงกลั่นขายให้ประชาชนธรรมดาไม่ได้ต้องขายผ่านผู้ค้ามาตรา7ผู้ค้ามาตรา7เนี่ยถ้าขายไปที่ปั๊มเนี่ยก็ขอชดเชยแต่ถ้าไม่ขายไปที่ปั๊มนี่ก็ไม่ต้องชดเชยโอเคคือผมบอกหมดแล้ววิธีการแก้ไขครับแต่ท่านไม่แก้ไข อันนี้คือทำแล้วไม่มองนะคุณท็อปทำอะไรบ้างนี่เขา2 คนเขาทำแล้วผมก็พูดแล้วว่าผมทำอะไรบ้างแล้วคุณทำอะไรบ้างก็จริงๆผมก็เสนอไปคล้ายๆที่ผ่านมาแล้วเมื่อวานเนี่ยเอาเมื่อวานแล้วกันสสพรรคประชาชนเนี่ย30 กว่าคนก็ลุกขึ้นเสนอแนะว่ารัฐบาลควรทำอะไรปัญหาอยู่ตรงไหนแก้อย่างไรเนี่ยไปแล้วรวมถึงการอภิปรายเมื่อวานเนี่ยตั้งแต่เช้ายัน3-4 ทุ่มเนี่ยมีการเสนอเยอะผมต้องถามคุณพิพัฒน์ก่อนได้ฟังป่ะอันนี้อย่างแรกนะนี่เสนอจากสภาผู้แทนราษฎรแต่คุณพิพัฒน์ไม่ได้สื่อถึงฝ่ายค้านหรืออะไรนะเขาสื่อถึงนักวิจารณ์ก็เขาพูดถึงใครก็ตามเขาพูดถึงคนในสภาด้วยเขาบอกมีคนจดใช่คือทั้งฝ่ายค้านทั้งฝ่ายรัฐบาลแม้แต่พรรคภูมิใจไทยเองใครก็ตามเนี่ยเขาเสนอคำถามคือคุณพิพัฒน์ฟังเข้าใจไหมถ้าคุณพิพัฒน์ฟังเราไม่เข้าใจผมว่าสิ่งที่ควรจะเสนอผมว่าข้ามคุณพิพัฒน์ไปก็ได้เสนอคุณอนุทินเปลี่ยนหัวสบกซะเอาคนที่ทำงานเป็นน่ะมานั่งแก้ปัญหาไม่ใช่เอาคนที่ทำให้เกิดคะแนนลบต่อพรรคภูมิใจไทยมานั่งตอบคำถามราวกับว่ารัฐบาลมีดีสุดแค่นี้ผมว่าเนี่ยไม่ค่อยเหมาะอันนี้ผมเสนอถึงคุณอนุทินเลยแล้วกันข้ามคุณพิพัฒน์ไปเอาคนที่ไม่เกรงใจโรงกลั่นไม่เกรงใจปั๊มน้ำมันไม่มีความเกี่ยวโยงกับปั๊มน้ำมันน่ะมาแก้ปัญหาพลังงาน2ให้ความจริงใจกับประชาชนให้ความจริงใจด้วยการที่1บอกว่าการคุยกับโรงกลั่นการตรวจสต็อกน้ำมันเก่ากำลังสำรองที่มีอยู่และการอุดหนุนเนี่ยมันทำได้แค่ไหนแล้วจะเกิดการขึ้นราคาเป็นขั้นบันไดไปจนถึงช่วงไหนเนี่ยเอาแค่ข้อมูลนี้ให้ประชาชนได้เนี่ยก็ช่วยประชาชนได้แล้วอันนี้ผมก็เสนอแบบนี้แหละแต่อย่างแรกนะคุณต้องมีเจตจำนงทางการเมืองคุณต้องมีความกล้าหาญคุณต้องเกรงใจประชาชนให้มากกว่านี้แล้วคุณก็ต้องเอาคนที่ตอบไม่ได้ทำไม่เป็นที่นั่งอยู่ในตำแหน่งตอนนี้ออกไปซะในการตั้งครม.จริงๆคุณพิพัฒน์นี่ก็เป็นคนเชี่ยวชาญที่สุดเลยเรื่องพลังงานเรื่องพลังงานจริงๆเรื่องระบบขนส่งระบบปั๊มน้ำมันเนี่ยเพราะเขามีปั๊มน้ำมัน 2,000 กว่าแห่งต้องรู้ดีนะครับแล้วเป็นที่เขาเรียกว่าโกโก้คือ company own และ company operate คือไม่ได้ให้คนอื่นเหมือนปตทเนี่ยเขาให้สัมปทานคนอื่นมาแล้วคนอื่นไปทำแต่ของเขาเนี่ย 80% บริหารโดยเขาเองเลยไม่ต้องผ่านในหน้าเพราะฉะนั้นเขารู้อยู่แล้วว่ารู้มากกว่าผมอีกว่าตรงไหนมันรั่วตรงไหนไม่รั่วซื้อน้ำมันจากใครน่าจะเป็นผู้ที่รู้มากที่สุดคนหนึ่งของประเทศไทยทีนี้ซื้อน้ำมันหลักจากไทยออยล์โรงกลั่นไทยออยล์เพราะฉะนั้นพอซื้อมาปั๊บเนี่ยพีทีก็ซื้อราคาตลาดโลกมาแล้วก็มากักไว้ในคลังของเขา
แล้วพอเขาจ่ายปั๊บเขาถึงไปขอชดเชย หรือถ้าเกิดเขาจะขายไปที่อื่น หรือเขาจะกักเขาก็ทำได้ เพราะเขาเป็นคนเปิดปิดวาล์วเพราะฉะนั้นคุณพิพัฒน์เนี่ยสามารถเรียกลูกน้องมาถามได้เลยเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้น อันนี้เสริมคุณสิริโชคนิดนึงนะครับคือผมรู้สึกว่าจริงๆคุณสิริโชคอันนี้พูดดีคือถ้าพูดแบบให้ความเป็นธรรมคุณอนุทินเนี่ยนะคุณพิพัฒน์นี่เป็นช้อยส์ที่ดีที่สุดที่คุณอนุทินมีในมือแล้ว ดีที่สุดทำได้แค่นี้เหรอครับ ก็ลองนึกถึงคนอื่นมาแทนดีครับคุณจะเอาชัยชนกมาไหมครับ ก็คือต้องดูในช้อยที่แกมีใช่ไหมครับในคนของภูมิใจไทยที่แกมีเนี่ยมันมีคุณพิพัฒน์คนเดียวเพราะว่าเขาทำเรื่องพลังงานมาทีนี้ผมว่าปัญหาของรัฐบาลเนี้ยไม่ใช่เรื่องไม่รู้ว่าควรจะทำอะไรผมว่าเขารู้ว่าควรทำอะไร แต่เรื่องที่เขารู้ว่าควรทำเนี่ยเขาดันไม่ทำอย่างเรื่องตรวจสต็อกน้ำมันลงกันก่อนจะปล่อยราคาขึ้นเนี่ยง่ายที่สุดประเทศนี้เคยทำมาแล้วนะครับเวลามีปัญหาเรื่องราคาน้ำมันเราเคยเกิดวิกฤตน้ำมันมาก่อนสมัยปี 26 เราก็เกิดแต่เราตรวจสต็อกน้ำมันก่อนเพื่อไม่ให้คนมันสวมรอยเอากำไรมันไม่ใช่ไม่รู้นะมันรู้แต่ไม่ควรทำหลายเรื่องมันเนี่ยมันเป็นเรื่องเจตจำนงทางการเมืองอย่างที่ทั้งสองท่านพูดเนี่ยผมคิดว่าสำคัญนะครับฟังจากอาจารย์สีโรจน์เนี่ยผมขอเติมนิดเดียวเลยนะ เชิญฮะ ถ้านี่คือตัวเลือกที่ดีที่สุด และเก่งที่สุดที่รัฐบาลอนุทินมีแสดงว่าเราต้องอยู่แบบนี้ไปอีก 4 ปีกับคนที่เก่งที่สุดแล้วได้แค่นี้ใช่ไหมฮะ ต้องที่คุณอนุทินจริงๆเนี่ยนะ แต่ผมไม่ได้เชียร์คุณพิพัฒน์นะเข้าใจใช่ไหมคือผมบอกว่าช้อยเขาคืออย่างเงี้ยพรรคเขามีอย่างเงี้ยในตะกร้าพรรคเขาเป็นแบบเนี้ยคุณสิริโชคนิดนึงคือจริงๆผมว่าคุณพิพัฒน์มีความเชี่ยวชาญมีความสามารถในเรื่องของพลังงานมากเพียงแต่ว่ามุมที่เขามาใช้เนี่ยเขากำลังปกป้องผลประโยชน์ของประเทศ หรือปกป้องผลประโยชน์ของธุรกิจอย่างเนี้ยมันจะต้องดูตรงนี้ แต่ถ้าเขาเลือกที่จะปกป้องผลประโยชน์ของประเทศเนี่ยผมคิดว่าเขาเป็นบุคลากรที่สามารถที่แก้ไขปัญหาได้เลยแต่วันนี้ต้องถามว่าวันนี้เขาสวมหมวกใครโอเคนี่คือความคิดเห็นของทั้ง3ท่านนะครับส่วนประชาชนเขาคิดเห็นอย่างไรไปฟังหน่อยครับนายกว่ารวยแล้วน่ะมันรวยมาจากไงมันมาจากไหนที่การว่านายกว่ารวยน่ะไม่รู้จะพูดอะไรเลยเนาะคือแบบนี้ไม่เอาเลยแบบนี้ถ้ารวยเนี่ยไม่เอาแล้วมันลำบากแล้วตอนนี้มันไม่รวยแล้วหาเงินก็หาลำบากเครียดอีกเครียดเรื่องน้ำมันอีกเครียดเรื่องน้ำมันอีกก็ยุ่งเลยรถตัดอ้อยเนี่ยมันก็กินน้ำมันเยอะอย่างเงี้ยเพราะว่ามันต้องใช้พลังเยอะรถตัดมันยังไงล่ะถ้าเรารอไม่รู้ว่าจะรอยังไงน่ะถ้ารอน้ำมันหรือจะรอฝนผมว่าอย่างนี้ถ้าฝนลงมามันก็ทำอะไรไม่ได้แล้วอ้อยทำงานไม่ได้หยุดอย่างเคสชาวบ้านที่พูดเนี่ยนะถามว่าที่พี่คนเนี้ยพูดเนี่ยพวกนักการเมืองที่เป็นสสเขตทุกคนรู้ไหมพรรคภูมิใจไทยเนี่ยเขามีสสเขตเยอะใช่ไหมสสเขตทุกคนรู้เรื่องพวกนี้หมดแหละว่าวันนี้มันเป็นช่วงที่เกษตรกรเขาต้องใช้น้ำมันนะครับเพื่อเตรียมหว่านเพื่อเตรียมไถเพื่อเตรียมเก็บเกี่ยวเรื่องนี้จึงไม่ใช่เป็นปัญหาเรื่องความไม่รู้ไงทุกคนรู้หมดว่าคุณปล่อยดีเซลขึ้นตอนนี้เนี่ยปี2 3 4เนี่ยมันจะมีปัญหายังไงแล้วถ้าคุณเลือกจะปล่อยให้ดีเซลขึ้นคุณต้องมีมาตรการช่วยเกษตรกรยังไงเพราะฉะนั้นปัญหาตอนนี้ไม่ใช่ไม่รู้นะคุณน่ะรู้นะครับแต่คุณไม่ทำเรื่องที่ควรจะต้องทำวันนี้ถ้าเป็นรัฐบาลที่ฟังประชาชนเนี่ยนะผมก็ไม่รู้ประเทศนี้มันจะมีหรือเปล่านะแต่ว่าสมมติเป็นรัฐบาลที่ฟังประชาชนเนี่ยคุณรู้ว่าคุณจะปล่อยน้ำมันขึ้นเนี่ยคุณต้องคิดมาตรการช่วยเกษตรกรออกมาพร้อมกันเลยมีนั่นน่ะคือสิ่งที่จะต้องทำมีมาตรการเดี๋ยวก่อนที่จะไปเรื่องของมาตรการคุณผู้ชมครับผมขออนุญาตจากคุณพิพัฒน์ไปต่อที่คุณอนุทินนิดนึงฮะคุณผู้ชมครับก็เป็นวันที่2แล้วนะครับที่คุณอนุทินชาญวีรกูลท่านนายกรัฐมนตรีนะฮะก็ขับรถยนต์ไฟฟ้าก็คือ EV นะเข้าทำเนียบนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเข้าใจว่าท่านก็พยายามจะทำเป็นตัวอย่างให้เห็นนะครับว่าเราก็ต้องช่วยกันประหยัดพลังงานท่านก็ขับมาเข้าทำเนียบเป็นวันที่2นะครับคุณผู้ชมซึ่งมีนักข่าวก็รอสัมภาษณ์ท่านเนี่ยคันนี้นะครับคุณผู้ชมครับมีนักข่าวไปรอแล้วตะโกนท่านนายกนะมีบางช่วงบางตอนไหมเรามีเสียงช่วงนั้นไหมเดี๋ยวท่านมาจอดปุ๊บเดี๋ยวปล่อยเสียงได้เลยนะฮะฟังบรรยากาศไปครับท่านก็ไม่ได้ตอบคำถามใดๆนะฮะยกมือไหว้แล้วจริงๆเข้าไปเลือกรถเนี่ยก็ควรจะเลือกรถที่มันอยู่แบบ low range หน่อยอันนี้ไปเลือกท็อปของ BYD นะครับนี่ฮะเล่นรถอยู่ Sea Lion แพงที่สุดท่านนายกก็ชวนคนไทยใช้รถ EV ประหยัดพลังงานลดมลพิษนะครับแต่กลายเป็นว่าก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์คือสังคมก็ตั้งคำถามเหมือนกันครับเดี๋ยวก่อนนะอันนี้
ท่านด้วยความเคารพนะท่านก็มีทรัพย์สินเยอะใช่ไหมจากธุรกิจอะไรก่อนหน้านี้อะไรนั่นก็ไม่ว่ากันท่านก็มีสิทธิ์ที่จะใช้ท่านจะมีสิทธิ์ที่จะใช้รถ EV จะซื้อ EV แบบคันละ2-3-4-5 ล้านมันก็เป็นเงินของท่านอันนี้ไม่มีใครว่าอะไรแต่ต้องมองภาพความเป็นจริงก่อนครับว่าประชาชนณตอนนี้แค่เงินเติมน้ำมันยังจะไม่มีถูกต้องไหมฮะครับมันก็กลายเป็นแบบภาพที่มันออกมาเอาละประหยัดพลังงานกันใช้รถไฟฟ้ากันนะครับแต่คันนี้ประมาณ1.3 ล้านใช่ไหมใช่ประมาณ1.3 ล้านนะครับแต่เอาละมันมาจังหวะนี้มันผิดที่ผิดเวลาหรือเปล่าก็ถ้าเป็นนักฟุตบอลก็จังหวะไม่แม่นควรจะเป็นจังหวะที่ได้ประตูจากการโชว์ความประหยัดใช่ไหมครับคือผมว่าในเคสที่คุณอนุทินก็ตั้งใจดีแหละน้ำมันแพงไปใช้รถไฟฟ้าแต่รถไฟฟ้ามันแพงอย่างที่พี่ศิริโชคพูดทีนี้ผมคิดอย่างนี้ถ้าผมเป็นคุณอนุทินนะผมว่าผมจะทำอีกแบบหนึ่งเลยนะยังไง1ผมโชว์การใช้ขนส่งมวลชนแล้วต้องใช้จริงๆช่วงน้ำมันแพงด้วยนะคุณอนุทินต้องใช้ขนส่งมวลชน2นะครับถ้าคุณอนุทินบอกว่าบ้านผมอยู่ไกลคืออยู่โซนบางนาตราดคุณอนุทินมานอนที่ทำเนียบนะครับนอนที่ทำเนียบหรือคุณอนุทินเนี่ยเซฟเฮาส์นะครับที่ทำการบริษัทแกก็มีที่ทำการพักก็มีมานอนตรงนั้นเลยพักภูมิใจไทยอยู่ตรงไหนแถวเกษตรนั่ง BTS มานะครับลงสถานีโรงแรมเอเชียต่อแท็กซี่มาเลยอย่างนี้นะคุณผู้ชมคือเราไม่ได้ว่าจะไปปั่นเรื่องนี้นะฮะแต่กำลังจะบอกว่าทุกอย่างที่ท่านนายกรัฐมนตรีคือเบอร์ 1ของประเทศทุกอย่างที่นายกรัฐมนตรีทำทุกอย่างที่ท่านพูดมันถูกจับตาหมดแล้วมันเป็นการส่งสัญญาณมันเป็นการเซตตัวอย่างถูกต้องไหมครับอันนี้ไม่ได้เข้าข้างท่านเดี๋ยวจะหาว่าผมมาอวยท่านไม่ใช่นะแต่เรื่องของการโอเคไม่ต้องมีรถขบวนตามอันนี้ถือว่าดีอันนี้ดีอันไหนดีที่เราก็ดีอันนี้คือเยี่ยมดีอันนี้คือเห็นด้วยแต่อาจจะไปจอดข้างหลังเราไม่รู้ใช่ไหมครับอันนี้เราไม่รู้ตั้งข้อสังเกตก่อนแต่เราไม่รู้เพราะโดยหลักเนี่ยเขาคงไม่ยอมให้มาคนเดียวหรอกครับก็อาจจะเป็นไปได้หรืออาจจะหลบไปหรืออาจจะให้การใช้รถไฟฟ้าด้วยเหมือนกันแต่ทีนี้เนี่ยอันนี้คุณมองยังไงในมูฟนี้สิ่งที่ผมกังวลตอนนี้ก็คือว่าพอคุณอนุทินไปจับรถไฟฟ้าเนี่ยสิ่งที่ตามมาคือค่าไฟฟ้ามันขึ้นเพราะฉะนั้นผมว่ามันต้องดูให้ดีเพราะว่าขณะนี้ LNG เนี่ยซึ่งเป็นแก๊สหลักที่เราใช้อยู่ในการทำไฟฟ้าเนี่ยตอนนี้ช่องแคบโฮอร์มุซมันมีปัญหาหายไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยค่าไฟก็กำลังจะขึ้นแล้วเดือนหน้าค่าไฟก็จะขึ้นแล้วผมเชื่อว่าต่อไปเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะประยุงค่าแก๊สได้อีก LPG นะหุงต้มอันนี้จะตามมาอีกแล้วสุดท้ายนะครับที่ผมจะบอกให้ฟังก็คือว่าปัญหาของบ้านเราก็คือว่าโครงสร้างพลังงานเราไปยึดกับดีเซลมากจนเกินไปเมืองนอกเนี่ยดีเซลแพงกว่าน้ำมันอื่นนะครับเพราะเขาไม่อยากให้ใช้ดีเซลแล้ววันนี้โรงกลั่นของเราเนี่ยทั้ง6โรงนะครับถูกสร้างเพื่อรับน้ำมันตะวันออกกลางเพราะฉะนั้นน้ำมันตะวันออกกลางก็คือ heavy sour นะครับเพราะฉะนั้นเอาน้ำมันอย่างอื่นมากลั่นเนี่ยมันไม่ได้หรือได้ก็น้อยเพราะฉะนั้นสิ่งที่ตามมาคือจะมีเบนซินล้นตลาดแต่ดีเซลจะขาดตลาดอันนี้ผมคิดว่ารัฐบาลต้องหาวิธีการว่าทำไงอาจจะต้องซื้อน้ำมันสำเร็จรูปมาเลยเพราะว่าไปซื้อน้ำมันดิบไม่ได้เพราะมันไม่เข้าสเปคของโรงกลั่นเราอันนี้เป็นสิ่งที่รัฐบาลต้องคิดต้องทำนะครับวางแผนไว้ล่วงหน้าเลยที่ผมบอกเลยครับคุณทัพเรื่องรถ EV ใช่ไหมครับเรื่องภาพที่ท่านนายกกำลังจะสื่อเพราะทุกอย่างที่อย่างที่ผมบอกไปผู้นำของแต่ละประเทศจะเหมือนกันหมดนะฮะผู้นำทำอะไรพูดอะไรกินอะไรสื่อสารยังไงบอดี้แลงเกจเป็นไงคือจะถูกวิเคราะห์แล้วจะถูกตีความว่าเป็นการสื่อสารบางอย่างสู่สาธารณะเอาแบบตรงๆเลยไหมผมว่าแกเบี่ยงประเด็นแกไม่รู้จะตอบยังไงเรื่องน้ำมันแล้วก็เลยต้องหาวิธีเบี่ยงประเด็นไปเป็นเรื่องอื่นคือทุกมูฟของนายกรัฐมนตรีหรือทุกมูฟของรัฐมนตรีเนี่ยมันมีเทคนิคว่าถ้าไม่อยากตอบในเรื่องที่ตอบไม่ได้ให้หาอย่างอื่นที่น่าสนใจกว่ามาแทนที่ให้มันอยู่ในพื้นที่สื่อวิธีการเนี่ยผมทายเล่นๆนะผมว่าเผลอๆเนี่ยคุณอนุทินแจกบรีฟสื่อด้วยว่าเดี๋ยววันนี้จะขับรถ EV เข้ามากล้องถึงได้ตั้งรออยู่อันนี้ผมทายเลยนะทีนี้พอถ้าเกิดเขาใช้วิธีการว่ามาคุยเรื่องรถ EV กันเถอะรถ EV ดียังไงปัญหาเรื่องรัฐบาลยังไม่ทำอะไรหรือควรทำอะไรกับเรื่องน้ำมันมันจะตกไปในเชิงเนื้อหามันเป็นเทคนิคในการชิงพื้นที่สื่อและเบี่ยงประเด็นที่ตัวเองตอบไม่ได้ออกไปซะทีนี้เนี่ยผมก็รู้สึกว่าบอดี้เขาเรียกว่าไงรีแอคของคุณอนุทินต่อสื่อมวลชนเมื่อลงจากรถ EV มาเนี่ยสื่อเขาดันเหมือนช็อตนั้นผมเห็นในคลิปนะไปถามเรื่องอะไรนะปัญหาน้ำมันชาวบ้านต่อคิวมีการอะไรกันแล้วคือคุณอนุทินเหมือนไม่อยากตอบเหมือนแกก็คงคาดหวังว่าจะถูกถามเรื่องรถ EV มากกว่านั้นอะไรแบบนี้ครับส่วนทำไมถึงเลือกรุ่นนี้เนี่ยในช่วงนี้เนี่ยผมคิดว่าข้อที่1แกน่าจะเลือกรุ่นที่ซื้อเดี๋ยวนี้ได้เดี๋ยวนี้ซื้อเดี๋ยวนี้ได้เดี๋ยวนี้ขอแบบเปลี่ยนรถได้เร็วที่สุดจะได้เอามาใช้ในการที่ทำให้เกิดภาพข่าวอันนี้จากการวิเคราะห์ของผมนายกซื้อคันไหนก็ได้เขาให้อยู่แล้ว
ก็ใช่ครับแต่ว่าเขาเรียกว่าสต็อกการส่งมอบตอนนี้มันมีมอเตอร์โชว์พี่แล้วมันมีการจองคิวแย่งกันซื้อรถไฟฟ้าเยอะเขาก็น่าจะพยายามจะหารถที่ได้มาเร็วที่สุด แล้วก็อย่างถัดมาเนี่ยไม่ใช่ประชาชนทุกคนจะทำอย่างนี้ได้มันไม่ใช่รถที่ราคาถูกรถไฟฟ้าที่ราคาถูกที่สุดเนี่ยก็ไม่ได้พร้อมส่งมอบทันทีแล้วก็มีปัญหาเรื่องราคาไฟฟ้าที่อาจจะขึ้นรออยู่อีกประชาชนต้องการทราบว่านอกจากเรื่องนายกเปลี่ยนไปใช้รถไฟฟ้าเพื่อหลีกเลี่ยงการไปเติมน้ำมันต่อคิวอยู่กับประชาชนหรือเปล่าคือและประชาชนจะได้รับการแก้ปัญหาน้ำมันแพงที่เขาต้องใช้มันไม่มีเรือประมงไฟฟ้านะครับมันไม่มีรถเกี่ยวข้าวไฟฟ้านะครับไม่มีรถตัดอ้อยไฟฟ้านะครับมันไม่มีที่ชาร์จที่มีมากพอที่จะไปชาร์จอะไรที่กำลังจะเอาเข้ามาเป็นไฟฟ้าทดแทนน้ำมันนะครับเราต้องการรู้ว่าวันนี้และพรุ่งนี้ของประชาชนมันจะแก้ได้ง่ายได้เหมือนที่นายกแก้แบบนี้หรือเปล่าคุณต้องแก้ปัญหาบนรากฐานที่ว่าคุณอยู่ในโลกใบเดียวกับประชาชนที่เขาเดือดร้อนอยู่ไม่ใช่อยู่ในโลกแบบที่ไม่มีข้าวกินคุณก็ไปกินเค้กสิคุณไม่มีตังค์ใช้คุณก็ใช้ให้น้อยลงสินี่ไม่ใช่วิธีการแก้ปัญหาโดยอำนาจของนายกรัฐมนตรีที่ประชาชนคาดหวังอย่างนี้นะครับคุณผู้ชมครับพูดถึงมาตรการในการช่วยเหลือนะครับก็มีการออกมาให้ข้อมูลว่ารัฐบาลเตรียม น้ำมันขึ้นแล้วพี่จะเตรียมอีกแล้วเหรอมันต้องการคิดเนี่ยอาจารย์ฟังผมก่อนจี้ ผมก็รอฟังทีตั้งนานผมนึกว่าเขาจะประกาศอะไรช่วยชาวบ้านคืนนี้ นี่ไงเขาบอกเนี่ยรัฐบาลเขาเตรียมมาตรการช่วยเหลือ5 กลุ่มเป้าหมายกลุ่มเปราะบางขนส่งเกษตรกรผู้รับเหมาภาครัฐรวมถึงภาคบริการ5 กลุ่มเป้าหมายก่อนเลยวิกฤตพลังงานเนี่ยเตรียมดูแล5 กลุ่มเนี่ยเตรียมดูแลอย่างไรมีแนวทางอย่างไรนะปุ๋ยราคาถูกบ้างส่งเสริมปุ๋ยอินทรีย์อะไรยังไงบ้างแต่ยังบ่สามารถดำเนินการได้ทันทีเด้อเพราะให้เราไปก่อนนะครับเพราะอย่างนี้ฮะคืออันนี้คือมันเป็นขั้นตอนทางด้านของกฎหมายหรือเปล่านะครับแต่ผมเห็นข้อหนึ่งไม่น่าจะเป็นไปได้เลยปุ๋ยราคาถูกเนี่ยแต่ว่านี่น่าจะไม่จริงนะนี่แต่มันคืออินโฟกราฟิกที่เขาทำมานะครับแต่ต้องรอให้มีการโปรดเกล้ารัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีและแถลงนโยบายอย่างเป็นทางการก่อนถึงจะขับเคลื่อนในสิ่งเหล่านี้ได้อันนี้คือถ้าตามกฎระเบียบทุกอย่างมันต้องเป็นอย่างนั้นถูกต้องไหมครับแล้วทำไมใช่หรือไม่ถ้าตามระเบียบธรรมดามันเป็นอย่างนั้นใช่ไหมใช่ครับถูกต้องไหมครับแต่ในสถานการณ์อย่างที่อาจารย์ศิโรจน์บอกก่อนหน้านี้ว่าในสถานการณ์แบบนี้มันสามารถที่ทำให้เร่งสปีดในการช่วยเหลือประชาชนหรือกลุ่มเป้าหมายตรงนี้5 คนเนี่ยเพิ่มขึ้นได้เร็วขึ้นได้ไหมคุณสิริโชคในฐานะคุณก็เป็นอดีตสสไม่จริงๆถ้าเป็นผมเนี่ยผมจะไปลดราคาน้ำมันก่อนซึ่งทำได้เลยครับอย่างที่ผมบอก GRM ก็ลดไปใช่ไหมครับ Import Parity ก็ลดไปสัมภาษามิตรก็ลดไปอย่างน้อยก็มี10 กว่าบาทแหละใช่เอาไว้สักเดือนหนึ่งเพื่อเตรียมทำอันเนี้ยสัมภาษามิตรสามารถลดทันทีได้เลยครับได้เลยก็รัฐบาลก็9 บาทห้ามผูกพันเพราะเป็นรัฐบาลรักษาไม่ทำได้เลยเป็นพระราชกำหนดได้นี่ได้เลยใช่ไหมครับเขายังออกพระราชกำหนดมาบังคับให้ใช้น้ำมันสำรองได้หมดนะครับยามฉุกเฉินฟิลิปปินส์จะประกาศฉุกเฉินเลยรัฐบาลอาจจะมองว่ายังไม่ฉุกเฉินก็ได้นะ ก็ดูยังเปลี่ยนรถ EV ยังบอกให้พอเพียงอยู่รัฐบาลอาจจะมองว่ามันยังไม่ฉุกเฉินเขาไม่รู้สึกถึงความฉุกเฉินนี้เท่ากับประชาชนหรือเปล่าแต่ผมฟังมาตรการที่คุณทินพูดแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเป็นมาตรการที่เราเห็นความลอยๆนึกออกไหมขอดูกราฟิกอีกทีนึงได้ไหมอันแรกกลุ่มแรกก่อนกลุ่มเเปราะบางเดี๋ยวทีมงานเอาขึ้นมาเปราะบางเนี่ยกลุ่มเปราะบางผู้มีรายได้น้อยบัตรสวัสดิการแห่งรัฐผู้มีรายได้น้อยบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยมันเป็นบัตรที่มีอยู่แล้วคุณสามารถออกมาตรการช่วยเหลือได้เลยคือคุณรู้อยู่แล้วยังไงราคาน้ำมันมันต้องปล่อยมันต้องขึ้นพรวดเนี่ยคุณเตรียมมาตรการล่วงหน้าได้อย่างเติมเงินเข้าบัตรสวัสดิการเนี่ยนะครับทำทันทีได้คนละ600 ลิตรก็ได้ทำทันทีได้นะครับเราพูดตรงๆนะครับมีคนในทำเนียบก็บอกผมเรื่องพวกนี้นะครับตั้งแต่ 3-4 วันก่อนแล้วว่าถ้าวันไหนเขาจะต้องขึ้นราคาต้องปล่อยให้ราคาน้ำมันขึ้นลงตามกลไกตลาดเนี่ยเขาจะเร่งทำเรื่องพวกนี้ทีนี้เมื่อรัฐบาลมีวิธีคิดแบบนี้อยู่แล้วเนี่ยผมก็มีคำถามว่าแล้วทำไมไม่รีบทำเพราะเวลาเราพูดถึงกลุ่มเปราะบางคือกลุ่มที่รอแม้แต่วินาทีเดียวก็ไม่ได้ไงคนที่ค่าแรง380 บาทนึกออกไหมครับแล้วอยู่ดีๆราคาน้ำมันขึ้น6 ลิตรนะครับไข่ขึ้น6 บาทนะครับไข่ขึ้นหมูขึ้นค่าขนส่งค่าเดินทางขึ้นเนี่ยคนค่าแรง380 บาทเงินแค่10 บาทก็เรื่องใหญ่แล้วนะมันรอไม่ได้แม้แต่วันเดียวอย่างนี้ทำไมไม่รีบทำนะครับเรื่องของค่าอาหารค่าไฟเนี่ยรัฐบาลประกาศลดค่าไฟกลุ่มเปราะบางทำได้ทันทีทำไมไม่รีบใช่ไหมนี่คือสิ่งที่ทำได้ทันทีไม่จำเป็นจะต้องอ้างว่าขอรอเวลาก่อนแล้วถ้าดูเรื่องอื่นๆนะครับอย่างเรื่องกลุ่มขนส่งนะครับหรือว่ากลุ่มเกษตรกรเนี่ยผมว่าก็อย่างที่พี่ศิริโชคพูดเนี่ยถูกคือบอกว่าจะช่วยปุ๋ยราคาถูกมันจะมาจากไหนก็ยูเรียมันอยู่ในตะวันออกกลางเกือบ 20-30% เนี่ย
ใช่ไหมครับแล้วคนเป็นรัฐบาลบอกว่าโอเคช่วยปุ๋ยแต่ปุ๋ยยูเรียมันแพงไปหาปุ๋ยอินทรีย์คุณคิดว่าปุ๋ยอินทรีย์ตอนนี้มันหาง่ายไหมเอาอย่างนี้ก่อนคือทุกคนก็คิดว่าเฮ้ยปุ๋ยยูเรียแพงเราต้องเอาปุ๋ยอินทรีย์เข้ามาจะเอาเข้ามาจากไหนอ่ะผลิตทันไหมล่ะหรือยังบอกว่าจะให้ใช้ไบโอดีเซลเพิ่มขึ้นเนี่ยนะครับพูดน่ะมันง่ายแต่ตอนนี้ทำทันไหมล่ะ ปุ๋ยสต๊อกเก่าหรือเปล่า ทีนี้ประเด็นของผมเนี่ยนะครับมันไม่ใช่6 บาทต่อลิตรนะคือวันนี้6 บาทต่อลิตรที่มันเพิ่มแต่สุดท้ายมันต้องเพิ่มอีก ใช่จนถึงเท่าไหร่ครับใช่โอเคใช่เพราะตอนนี้กองทุนสนับสนุนที่ประมาณ20 บาทใช่ไหมฮะก็ต้อง20 บาทนะกระทรวงพลังงานที่ปลัดให้สัมภาษณ์เรานักข่าวถามว่าคิดว่าราคามีโอกาสไปถึง50 บาทต่อลิตรไหมปลัดบอกไม่ตอบ แต่ว่าผมคิดว่าอย่างนี้นะครับตัวเลขที่เราคิดว่ามันเป็นไปได้และกังวลก็คือ50 บาทเนี่ยมันมีโอกาสถึงแน่เพราะราคาตลาดมันไปอย่างนั้นแล้วทิศทางของรัฐบาลคือจะลดการอุ้มใช่ไหมเมื่อคุณจะลดการอุ้มเนี่ยนะครับยังไงมันก็มีโอกาสจะลากไปถึงแปลว่าวันนี้ความช่วยเหลือช้าก็ผิดแล้วถ้าคุณจะรอไปช่วยเหลือวันที่มัน50 บาทเนี่ยนะทุกอย่างมันจะยิ่งหนักกว่าเดิมนะผมไม่รู้ว่าวันนี้กระทรวงพาณิชย์เองเนี่ยสำรวจหรือยังว่าสินค้าขึ้นราคาไปเท่าไหร่แล้วสินค้าที่ขึ้นนี่ก็ผิดเหมือนกับน้ำมันที่ขึ้นนะไอ้น้ำมันที่สต็อกเก่ามาขึ้นแล้วขายราคาแพงนี่ก็ผิดวันนี้สินค้าที่ขึ้นล่วงหน้าทั้งยังเป็นของสต็อกเก่าก็ผิดนะแต่มันผิดกันทั้งระบบเศรษฐกิจนะแล้วรัฐบาลเนี่ยนะครับไม่ทำอะไรเลยไงกระทรวงพาณิชย์สมมติคุณจะควบคุมราคาสินค้าเนี่ยไม่ต้องเป็นรัฐบาลที่แถลงนโยบายคุณก็ควบคุมได้มันคืองานประจำของคุณไงเอาอย่างนี้นะครับให้ความเป็นธรรม เราต้องเป็นธรรมเป็นสื่อก็ให้ความเป็นธรรมกับทุกๆฝ่ายนะครับฝ่ายของรัฐบาลก็ออกมาพูดนะฮะในประเด็นเรื่องของราคาน้ำมันตรงนี้นะฮะที่มันเพิ่มขึ้น6 บาทแล้วเราไม่รู้นะมันไม่ใช่จุดสิ้นสุดนะมันจะมีโอกาสที่จะขึ้นอีกนะครับคุณผู้ชมครับแต่ในเวลาเดียวกันคุณอัตพลนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานต้องใช้คำว่ารักษาการนะครับท่านก็บอกว่าน้ำมันไทยยังถูกกว่าเพื่อนบ้านในอาเซียนครับแม้จะปรับดีเซลไปแตะที่39 บาทต่อลิตรก็ตามไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนที่ท่านพูดครับฟังครับทำงานทุกท่านทราบดีว่ามีการปรับราคาขายปลีกขึ้นไปมีผลวันนี้เนี่ยนะครับถึง6 บาทตอนนี้ก็มาอยู่ที่ประมาณ39 บาทนะฮะแต่ว่าอยากขอเรียนเปรียบเทียบตัวราคาของเพื่อนบ้านในอาเซียนให้เป็นข้อมูลนิดนึงนะครับมาเลเซียเนี่ยซึ่งจริงๆปกติเนี่ยเขาจะต่ำกว่าเราเกือบมาตลอดนะครับตอนนี้ก็ยังสูงกว่าเรานะฮะอยู่ที่ประมาณ45 บาท 50นะครับของเรานี่อยู่ที่39นะฮะของเวียดนาม47 บาทนะฮะของกัมพูชา57 บาทลาว64 บาทฟิลิปปินส์ซึ่งจริงๆเมื่อไม่กี่วันมาหน้านี้ใกล้ๆเรามากแต่ว่าเขาปรับทีเดียว2 เท่าไปอยู่ที่66 บาทนะที่สูงสุดคือสิงคโปร์คือ100 บาทนะฮะจะมี2 ประเทศเท่านั้นที่ต่ำกว่าเราคืออินโดนีเซียกับบรูไนนะครับแล้วก็ประกอบกับสถานะกองทุนน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับอันนี้คือหลังจากปรับแล้วเนี่ยนะครับก่อนปรับนะครับกองทุนเนี่ยก็จะอุดหนุนอยู่สำหรับน้ำมันดีเซลเนี่ยประมาณ19 บาทต่อลิตรนะครับแล้วก็กองทุนเนี่ยยังมีอัตราการไหลออกอยู่ประมาณ 1,700 ล้านบาทนะครับแล้วก็ตอนนี้สถานะกองทุนคือติดลบรวมประมาณ 38,000 ล้านบาทนะครับเพราะนั้นก็เป็นเหตุผลในการที่จะมาประกอบในการดูเรื่องการปรับราคาในช่วงที่ผ่านมานะครับก็คือให้มันมีการสะท้อนต้นทุนจริงเพิ่มขึ้นแล้วก็ให้มันลดภาระของกองทุนนะฮะรวมถึงลดปัญหาเรื่องการเก็งกำไรหรือว่าการกักตุนด้วยนะครับเพราะว่าตัวราคาที่ต่างกันมากๆกับประเทศเพื่อนบ้านโดยเฉพาะเพื่อนบ้านที่ใกล้ๆกันเนี่ยมันก็อาจจะเกิดปัญหาเรื่องการกักตุนหรือการลักลอบนะครับซึ่งจริงๆตอนนี้ทางรัฐบาลก็พยายามประสานงานกับฝ่ายความมั่นคงนะครับหลายหน่วยงานที่จะช่วยเข้าไปสอดส่องดูแลนะว่ามีการกระทำที่เอาเปรียบพี่น้องประชาชนหรือเปล่าโดยการกักหลักใหญ่ใจความก่อนก็คือท่านกำลังจะบอกว่าถึงแม้เราจะเป็น39 บาทต่อลิตรของดีเซลถูกต้องไหมครับแต่ก็ยังถูกกับประเทศเพื่อนบ้านอยู่ณตอนนี้อันนี้ท่านเปรียบเทียบภาพไม่เห็นนะครับไม่ว่าจะเป็นมาเลเซียเมียนมาแล้วก็ประเทศอื่นๆที่เป็นประเทศเพื่อนบ้านถูกกว่าแล้วการที่จะไปขึ้นราคาตรงนี้มันทำให้การไปแก้ปัญหาการลักลอบได้ระดับหนึ่งน้ำมันจะไม่ไหลออกไปสู่ประเทศเพื่อนบ้านแต่สุดท้ายมันก็ยังสามารถที่จะรับรอบได้เพราะว่าราคามันก็ยังต่างกันอยู่ประมาณเนี่ยมาเลเซียเท่าไหร่45 บาทต่อลิตรป่ะเรา39 บาทก็ยังมีส่วนต่าง6 บาทมันก็ยังมีแรงจูงใจอยู่เพื่อที่จะรับรอบออกไปปัญหาคือมันต้องไปแก้ที่การรับรอบทำไมให้เกิดรับรอบเกิดขึ้นถ้าสมมติมันเป็นประเด็นนั้นจริงนะก็ต้องไปจับให้ได้ก็ควรจะเป็นอย่างนั้นจับแล้วก็ลงโทษให้เห็นแบบจะจริงจังเลยถูกต้องไหมครับ
คลังน้ำมัน first jobber ที่first jobber ที่เขาบอกประเทศไทยมีประมาณสัก250 first jobber 250 รายใช่ไหมมีประมาณสัก100 กว่ารายที่เป็นดีเซล first jobber เหล่านี้มีคลังไหมมีที่สถานที่เก็บไหมก็ต้องลงไปตรวจต้องลงไปดูถูกต้องไหมฮะก็ต้องไปดูจริงๆว่ามีการกักจากพวกนี้หรือเปล่าและถ้ามีก็ไล่สิครับอย่างที่อาจารย์ศิโรจน์บอกใช่ไหมไล่ตัวเลขทำบัญชีคุณต้องรู้อยู่แล้วนี่ถูกไหมคุณก็ไปแล้วจับแล้วลงโทษอย่างจริงจังๆให้เห็นเป็นตัวอย่างว่ารัฐบาลเอาจริงตรงนี้มากกว่าคือถ้าเกิดเอาเรื่องที่มันตลกมากสำหรับผมอย่างหนึ่งนะเอาเฉพาะท่อนที่ทางรัฐมนตรีอัตพลเขาพูดว่าให้มันยังไงเราก็ยังถูกกว่าประเทศเพื่อนบ้านคำถามคือตอนที่ประเทศเพื่อนบ้านถูกกว่าเราเนี่ยเราปรับราคาให้ลงไปเท่าประเทศเพื่อนบ้านได้ไหมในภาวะที่ไม่วิกฤตคือผมงงมากการไปอ้างประเทศเพื่อนบ้านที่ราคาแพงกว่าเราณวันนี้เนี่ยมันคือผมว่าประชาชนจำนวนหนึ่งเขาถามเหมือนกันทันทีที่ได้ยินคำถามเรื่องนี้ออกมาทีเนี้ยเรื่องวิธีการซีลเรื่องการลักลอบขายน้ำมันที่อยู่ชายแดนผมถามจริงๆว่าคุณอัตพลหรือว่ารัฐมนตรีคนอื่นไม่รู้จริงๆเหรอว่าพิกัดไหนเรือลำไหนบ้างที่มาลักลอบส่งน้ำมันระยองอ่ะผมก็มีชาวบ้านร้องเรียนมาว่ามีนะแล้วมีรถเทรลเลอร์ขับจากการรับน้ำมันเถื่อนเข้ามาตลอดแต่ตอนนี้พอน้ำมันประเทศไทยถูกกว่าเนี่ยไม่รู้ว่าเป็นการเอาน้ำมันสวนกลับไปหรือเปล่าสวนกลับไปเพราะตอนแรกเอาน้ำมันจากประเทศเพื่อนบ้านเข้าเราแต่ตอนนี้กลายเป็นว่าเอาน้ำมันของเราเนี่ยไปให้เขาหรือเปล่าก็ไม่รู้จริงๆสงขลามีไหมพี่เสรีโชคคืออย่างนี้ผมมองว่าทั้งหมดเนี่ยมันแก้ไขโดยเป็นซิงเกิลไพรซ์ไงครับแล้วก็ไปชดเชยที่กลุ่มคนที่จำเป็นอย่างเมื่อกี้ที่เขาอ้างถึงมาเลเซียเนี่ยคือมาเลเซียเขาไปชดเชยให้นะครับเขาเปิดราคาเต็มอย่างนั้นแหละแต่เขาไปชดเชยให้แต่ละกลุ่มให้รถขนส่งให้กลุ่มเกษตรกรเขามีชดเชยแต่ละกลุ่มใช่ไหมใช่แต่คุณอัธพรแกเล่าไม่หมดไงแกเล่าเฉพาะราคาแล้วอย่าลืมว่าประเทศไทยเนี่ยเรามีโรงกลั่นประเทศเพื่อนบ้านไม่มีโรงกลั่นมีแค่สิงคโปร์เพราะฉะนั้นจะเอามาตรฐานแบบนี้มาพูดไม่ได้เพราะมีโรงกลั่นมันต้องประหยัดกว่าสิเพราะเรากลั่นน้ำมันเองมันเป็นเราเอาง่ายๆเข้ามาคือเราผลิตเองใช่เรากลั่นเองเราคือเอาน้ำมันเรามากลั่นเพื่อนบ้านไม่มีเขาไม่ได้กลั่นนี่เขาก็ต้องได้ของแพงอยู่แล้วอันนี้เป็นหลักการมันต้องเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้น6 บาทที่ขึ้นมาถึงแม้ตอนนี้ราคาน้ำมันที่ท่านอัตพลพูดไปนะครับว่ายังถูกกับประเทศเพื่อนบ้านอาจารย์ศิโรจน์นะครับแต่มาฟังประชาชนหน่อยไหมนะคุณเบลหรือคุณอัตพลไข่ทองซึ่งคนนี้เป็นคอนเทนต์ครีเอเตอร์และผู้ก่อตั้งเพจฟุตบอลชื่อดังนะครับโพสต์ตั้งคำถามบนเพจเบลสปอร์ตถามแบบง่ายๆถามว่าน้ำมันขึ้นลิตรละ6 บาทจะส่งผลอย่างไรบ้างถามแบบโง่ๆเลยครับจะได้เตรียมตัวถูกตอบง่ายเลยครับ เอางี้วาดภาพไม่เห็นเนาะส่งผลแบบง่ายๆสมมติ50 ลิตรน้ำมันดีเซลดีเซลนะ50 ลิตรเอาราคาก่อนที่มันจะขึ้น6 บาทแล้วกัน33 บาทต่อลิตรเอาแบบกลมๆนะคูณ50ก็เท่ากับ 1,650 บาทพอขึ้น6 บาทเสร็จปุ๊บเนี่ยคุณต้องจ่ายเพิ่มนะ50 ลิตรคุณจ่ายเพิ่ม300 บาททันทีเพราะว่า50 ลิตรคูณ6 บาทที่มันเพิ่มขึ้นคือ300นั่นหมายความว่าจากที่คุณจ่าย 1,650 บาทคุณต้องจ่ายเพิ่มเป็น 1,950 บาทเฮ้ย300 บาทที่มันเพิ่มขึ้นมันคืออาหารกี่มื้อถูกไหมฮะมันคืออาหารกี่แล้วนี่คิดวันนี้นะครับคิดแบบง่ายๆนะนี่คิดวันนี้นะอันนี้คิดแบบเฉพาะส่วนน้ำมันที่เพิ่มอย่างเดียวนะแล้วโทษนะฮะพ่อแม่พี่น้องชาวแกร็บที่ขี่จักรยานยนต์ที่ส่งของคือทุกอย่างมันจะขึ้นตามกันแบบเป็นโดมิโนหมดเลยนะฮะเพียงว่าน้ำมันตัวเดียวขึ้นมาปุ๊บทุกอย่างมันไปตามหมดเลยนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นผมแนะนำคุณเบลนะครับมันมีคนหนึ่งก็โพสต์เหมือนกันเขาชื่อศิโรจน์ คามไพบูลย์นะครับเขาโพสต์ไปก่อนแล้วนะครับว่าตัวเลขสภาอุตสาหกรรมเขาบอกไว้หมดแล้วว่าถ้าเกิดคุณมีการที่ราคาน้ำมันขึ้น6 ลิตรเนี่ยลิตรละ6 บาทเนี่ยนะครับมันจะเพิ่มเท่าไหร่นะครับต้นทุนขนส่งจะเพิ่มเท่าไหร่เขียนไว้แล้วเอาอย่างนี้ค่าอาหารต่างๆเนี่ยขึ้นเท่าไหร่เขาเขียนไว้แล้วนะครับซึ่งรัฐบาลก็ต้องรู้เท่าเขาแหละเพราะว่าสภาอุตสาหกรรมเขาแถลงข้อมูลแบบนี้ยังเปิดเผยเอาอย่างนี้ฮะล่าสุดมาเข้ามาเลยนะเรือด่วนเจ้าพระยาคุณผู้ชมฟังฮะเรือด่วนเจ้าพระยาประกาศขึ้นค่าโดยสาร2 บาทเริ่ม30 มีนาคมนี้นะฮะโดยวันนี้เองท่านนาวาตรีเจริญพรเจริญธรรมท่านเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทเรือด่วนเจ้าพระยาจำกัดประกาศปรับค่าบริการเรือโดยสารทุกประเภทในแม่น้ำเจ้าพระยาในเส้นทางระหว่างท่าเรือปากเกร็ดถึงท่าเรือวัดราชสิงห์ขอนขึ้น2 บาทจากอัตราเดิมก็คือตั้งแต่วันจันทร์ที่30 มีนาคมเป็นต้นไปเนื่องจากสถานการณ์ราคาน้ำมันดีเซลมีการปรับตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนี่แหละครับพี่เบลเพจนี่นะครับเพจเบลสปอร์ตพี่เบลโพสต์ว่าอย่างนี้นี่เลยผมเชื่อว่าพี่เบลรู้อยู่แล้วแหละว่าผลกระทบเขาอยากรู้ว่าคุณผู้ชมประชาชนคิดเห็นอย่างไรแล้วผมเมื่อเช้านี้แจ้งมาเลยธรรมดาที่โรงแรมผมต้องซื้อน้ำทะเลจากระยองมาสต็อกเอาไว้สำหรับ
Aquarium เขาบอกว่าคราวนี้เขาส่งรอบสุดท้ายนะเพราะรอบหน้าเขาขอเพิ่ม500 บาทต่อเที่ยวอันนี้คือชัดเจนว่าอันนี้เฉพาะ6 บาทต่อลิตรนะแต่ถ้าเกิดอาทิตย์หน้านี่ อาจจะเพิ่มขึ้นมาอีก อาจจะเพิ่มขึ้นมาอีก เพราะฉะนั้นดีเซลที่ 39 บาทอาจจะไม่ใช่เป็น ไม่ใช่ คำตอบ ครั สุ บ ดท้าย ผมกลัวว่าคุณเบลจะคำนวณผิดไง เพราะคำนวณวันนี้ ว่าพรุ่งนี้มันขึ้นไปแล้ว ใช่คือผมว่าถ้าเกิดอิงตัวเลขสภาอุตสาหกรรมอย่างที่ผมบอกเนี่ยนะครับถ้ามันขึ้นพรวดเดียว 6 บาทเนี่ยอย่างที่บอกไปค่าขนส่งจะเพิ่ม 15-20%นะครับนั่นคือสมมุติคุณขึ้นรถไฟนะครับเที่ยวละ20 บาทนะครับคุณก็เตรียมตัวจ่ายเพิ่มขึ้นเป็น 25 บาท เพิ่ม 20% นะครับสินค้าจะแพงขึ้น 6-8%นะครับพูดง่ายคือสมมติคุณกินผัดกะเพรานะครับทุกวันนี้จานละ50 บาท คุณก็เตรียมตัวจ่ายประมาณ 55-60 บาท แล้วทุกอย่างในระบบเนี่ยมันจะขึ้นปึงหมดนะครับน้ำที่คุณกินขวดแพงขึ้น น้ำขึ้นแล้วพลาสติกไม่พอไม่มี ทำยังไง พลาสติกขวด ทั้งหมดเนี่ยแหละคือสิ่งที่เกิดขึ้นทุกจักรวาลในประเทศนี้จะขึ้นหมดทุกอนูในประเทศขึ้นหมด 6-8% แต่มีคนบอกต่อให้ขึ้นยังไงก็ยังอยู่ได้ยังไปต่อได้นะฮะเดี๋ยวจะถามคุณท็อปในประเด็นนี้นะครับโกชายครับโกชายท่านนี้เป็นอินฟลูชื่อดังแล้วก็เป็นเจ้าของร้านในสวนอินดี้ซีฟู้ดท่านได้โพสต์ข้อความเมื่อคืนนี้บอกว่าพรุ่งนี้น้ำมันขึ้นลิตรละ6 บาทต่อให้ขึ้นถึงลิตรละ100เราก็มีปัญญาเติมขอแค่ผู้บริหารประเทศนี้รักชาติก็พอ คุณท็อปครับคุณท็อปเห็นโพสต์นี้มันบ่งบอกอะไรได้พอสมควรหรือเปล่า หรือจะตีความจากโพสต์นี้อย่างไร ครับก็ มีคนคอมเมนต์ต่อเยอะมาก ครับก็ผมต้องตอบยังไงดี คือเอาอ่านโดยวัตถุประสงค์อย่างแรกเลยนะครับแกปั่นแกก็น่าจะต้องเปลี่ยนจากขับรถยนต์มาปั่นจักรยานแกก็เลยเริ่มปั่นในโซเชียลก่อนทีนี้แกก็ปั่นนั่นแหละว่าคืออย่างนี้ผมเชื่อว่าถ้าเราถอดเอาว่ารัฐบาลนี้เป็นพรรคไหนออกไปนะเป็นรัฐบาลพรรคไหนออกไปแล้วอยู่ดีๆรัฐบาลณวันนี้พรรคไหนไม่รู้เนี่ยปล่อยให้น้ำมันขึ้น6 บาทเนี่ยโดยที่ประชาชนเองก็ตั้งตัวไม่ทันเนี่ยผมว่าก็โดนด่าเหมือนกันหมดแต่มันในภาวะแบบนี้เนี่ยมันมีเสียงสะท้อนอยู่ในโซเชียลมีเดียอยู่ระดับหนึ่งว่าใครมาเป็นรัฐบาลมันก็เกิดขึ้นดังนั้นเนี่ยยังไงมันก็ขึ้นขอให้รัฐบาลรักชาติก็พอมันมีความคิดแบบนี้อยู่ในโซเชียลฝั่งผู้สนับสนุนภูมิใจไทยอยู่จริงๆมันก็มีคอมเมนต์หนึ่งที่สะดุดมาเลยบอกว่าต่อให้ลิตรละ100ก็ยอมถ้าทำให้ส้มไม่ได้เป็นรัฐบาลโอ้พวกผมมันน่ากลัวขนาดนั้นเลยเหรอ อันนี้คืออย่างแรกในใจไม่รู้ก็คอมเมนต์นี้ไงคือการเกิดขึ้นของการเลือกตั้งมาจนถึงวันนี้เนี่ยมันผ่านกระแสหลายๆอย่างที่ตอนพวกผมหาเสียงเนี่ยเอาที่ผมเจอด้วยตัวเองเนาะผมเคยโดนชาวบ้านบอกว่าพวกผมมาเป็นพรรคอสุรกายเป็นพรรคปีศาจจะมาทำลายประเทศไทยให้ย่อยยับเสียเอกราชเสียดินแดนทำให้อเมริกาครอบครองประเทศนี้คือนี่คือสิ่งที่ชาวบ้านเขาสะท้อนให้ผมฟังตอนที่ผมไปเดินแจกโบรชัวร์นะครับทีเนี้ยไอ้ความคิดที่กลัวพวกผมเยอะมากๆดังนั้นจะเกิดอะไรขึ้นกับประเทศไทยก็ได้ขอแค่อย่าให้พวกผมเป็นรัฐบาลเนี่ยมันมีอยู่จริงๆครับในช่วงการเลือกตั้งที่ผ่านมาทีนี้พอจบการเลือกตั้งปุ๊บอะไรพวกนี้หายไปหมดเลยนะสังเกตป่ะพวกผมเลิกโดนด่าพวกผมเลิกโดนกล่าวหาว่าเป็นอะไรแล้วแต่เมื่อคุณกลับมาสู่ชีวิตประจำวันของคุณนะคุณก็จะได้รู้ว่ารัฐบาลที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยเขาต้องทำหน้าที่ในการบริหารจัดการความทุกข์ร้อนของคุณอยู่แล้วแล้วพอคุณได้เจอวิกฤตของจริงเนี่ยรัฐบาลนี้เขามองคุณอย่างไรล่ะเขามองว่าฉันรักชาติพอแล้วที่เหลือไม่เป็นไรมันมีคนเชื่อและยอมรับกับเรื่องพวกนี้จริงๆหรือเปล่านี่เป็นอีกหนึ่งชุดความคิดที่กำลังถูกตั้งคำถามในสังคมแล้วโกชายแกก็อาจจะแค่โพสต์ออกมาว่าดูซิจะมีใครว่าอะไรฉันบ้างจากการโพสต์แบบนี้ผมวิเคราะห์อย่างนั้นเนาะคุณถูกมองก่อนหน้านี้คุณถูกมองว่าเป็นอสุรกายถูกต้องไหมครับชาวบ้านเขาพูดคำนี้กับผมเลยว่าพรรคนี้เป็นพรรคอสุรกายทำลายประเทศไทยแต่จริงๆอ่ะคุณสิริโชคโพสต์เหมือนกันนะว่าอสุรกายจริงๆอ่ะมันคือใครเหรอไม่ใช่พรรคประชาชนเหรอโพสต์ของคุณสิริโชคนิดเดียวสั้นๆอยากให้เห็นเพราะมันเป็นโพสต์จริงๆเราคุยกันพอสมควรแล้วคุณสิริโชคอธิบายพอสมควรแต่อยากจะให้เห็นพอดีคุณพูดถึงอสุรกายใช่ไหม ก็เลยให้เห็นโพสต์ฮะคุณสิริโชคโพสต์บอกว่าแฉวงจรอสุรกายพลังงานฮะนี่ฮะแฉวงจรอสุรกายพลังงานเมื่อนี่กองทุนคือละครตบตาแต่กำไร10,000 ล้านคือของจริงและยาวเลยนะครับโพสต์ผมเข้าไปอ่านเนี่ยผมสะดุ้งเลยเขียนขนาดนี้เลยเหรอฮะสรุปอสุรกายคือตัวจริงคือก็ผมอย่างที่ผมบอกครับผู้ค้าน้ำมันโอเคหลักๆแต่เมื่อสักครู่เนี่ยคนที่โพสต์เมื่อกี้เนี่ยผมนักสังเกตนะผมว่าเขาประชดประชันพรรคส้มเพราะเขาแบ็คกราวด์เป็นสีส้ม
คือเขาพยายามบอกว่ายังไงก็ดีกว่าเอาพรรคส้ม หรอเราก็ไม่รู้ความตั้งใจของเขา เพราะผมเห็นมันไม่มีเหตุผลที่จะขึ้นสีส้มอะเพราะมันไม่ใช่เป็นแบ็กกราวด์ที่คนส่วนใหญ่เขาใช้ยกเว้นว่าจะมีความสัมพันธ์หรือมีปัญหานี่พรรคสีส้มเห็นไหม ผมเนี่ยรู้สึกว่าเขาโจ๊กคนที่บอกว่าประเทศจะมีปัญหาอะไรก็ตามขอให้คนที่รักชาติได้เป็นผู้บริหารประเทศ ก็คือไม่ใช่ส้มยังไง ก็น่าจะผมว่าเขาน่าจะล้อภูมิใจไทย อ๋อ ผมว่าเขาน่าจะล้อภูมิใจ นี่ได้หลายอย่าง เพราะว่า น่าจะเป็นอย่างนั้น เพราะว่าภูมิใจไทยเนี่ยเขาโชว์ว่าเขาเป็นพรรครักชาติใช่ไหมครับเราก็เห็นว่าเวลาเขาเข้าสภาก็สีน้ำเงิน แล้วก็พอมีเรื่องกัมพูชาเขาก็โชว์ความแข็งแกร่ง ตกลงกันนี่เชียร์หรือว่าไม่เชียร์ ผมคิดว่าเขาแซว เขาน่าจะแซว คนที่ รัฐ เชีย บา ร์ ลแล้วแต่คุณจะตีความว่ายังไง ตีความยา ล่ะ กนะ ตีความยากแต่ เอาคือโกชัยเนี่ยแกแซวผม โอเคอันนี้ แกแซว โอเค เพราะว่า ท่านน่าแกเชียร์ใครอะครับ จริงๆเหมือนแกเชียร์พรรคผมนี่แหละ อ๋อโอเค ที่ผมเห็นที่ผมเห็น ทีเนี้ยคือมันมีชุดความคิดหนึ่งเกิดขึ้นจริงๆในสังคมณวันนี้ อ๋อ ว่า โอเค พวกผมเนี่ยมันคือสิ่งเลวร้ายเพียงสิ่งเดียวในประเทศ และเลวร้ายกว่าทุกอย่างที่มันเป็นอยู่ในทุกวันนี้แล้ว ดังนั้นทำยังไงก็ได้ อย่าให้พวกนี้มันชนะเลือกตั้ง เข้าใจ อย่าให้มันเป็นรัฐบาล อย่าให้มันมีอำนาจรัฐ ต่อให้ มันต้องทิ้งชุดความคิดนี้ไว้ให้ได้ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม ขอแค่อย่างเดียวคือเลือกคนรักชาติเป็นรัฐบาล แล้วไอ้พวกที่เราตราหน้าว่ามันไม่รักชาติให้มันเป็นปีศาจต่อไป คือจะบอกว่าพักนี้รักชาติพักนี้ไม่รักชาติ ผมว่ามันไม่ยุติธรรมกับแต่ละพักเลยนะ ใช่ใช่ รักชาติไม่รักชาติมันเป็น ทุกคน เรามี รักชาติ รูปแบบของการรักชาติของตัวเอง การแสดงออกมาของ ใช่ ตัวเองอยู่แล้วปัจเจกบุคคลเราต้องเคารพแต่ละคนว่าเขามีสิทธิ์ที่จะรักชาติในรูปแบบของเขาอันนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ เอาเป็นว่าจากเรื่องนี้ผมขออนุญาตไปต่อได้ไหมฮะคุณผู้ชมโหวตของผมหายไปไหนแล้ววะโหวตของผมหายไปไหนแล้ววะยังมีอยู่เหรอ อยู่ใต้ลิงก์เหรอ อยู่ไหนอ่ะทำไมผมไม่เห็น ของรัฐบาลทุจริตหรือไม่ ตอนแรกเห็นแต่ตอนนี้ไม่เห็นแต่เราตอบไปแล้วไง อ๋อนี่ ตอบไปแล้วใช้สิทธิ์ ผม ตอบไป ถาม แล้ว คุณผู้ชมตอนนี้เลยนะฮะคุณพอใจการบริหารงานของรัฐบาลอนุทินหรือไม่พอใจไม่พอใจเฉยๆนี่คือรวมนะรวมถึงเรื่องของน้ำมันเรื่องของอะไรก็แล้วแต่นะคุณพอใจหรือไม่พอใจจริงๆคำถามนี้ต้นกำเนิดมาจาก อาจารย์ศิโรจน์ มันเริ่มต้นมาจากน้ำมันก่อนนะฮะแต่เอาเราก็เลยรวมๆนะคุณพอใจไม่พอใจกดกันเข้ามาหน่อยคุณผู้ชมครับโหวตกันเข้ามาประมาณ 5,000 กว่าโหวตแล้วนะฮะ นี่ไงขึ้นเลยนี่ไงนี่ไงนี่ไง ยังไม่บอก ขึ้นแล้ว ยังไม่บอก ขึ้นแล้ว ยังไม่บอกตัวเลขยังไม่บอกตัวเลขแต่ 5,000 กว่าโหวตอยากให้คุณช่วยโหวตกันเข้ามาหน่อยนะครับมีคุณผู้ชมทักผมเข้ามาบอกว่าทินมันส้ม ส้ม ผมหลายสีจริง ๆ ผมหลาก สหประชาชาติ สหประชาชาติ United Nation ผมสีของธงชาติไทย สีของประเทศชาติ คือจริงๆ ผมเป็นห่วงอย่างนี้นะครับ คืออยากบอกวันนี้ผมดูเศรษฐกิจประเทศไทยเนี่ย ครับ มันกำลังเข้าสู่ stagflation อย่างชัดเจน ใช่ นะครับก็คือว่าเงินเฟ้อต้นทุนมันไม่ใช่เงินเฟ้อจากคนมีกำลังซื้อเยอะ มันเฟ้อมาจากต้นทุนที่มันดันขึ้นนะครับแล้วก็คนไม่มีเงินแต่ราคาสินค้ายังคงอยู่นะครับเพราะฉะนั้นนี่เป็นอะไรที่น่ากลัวและแก้ยากมาก เพราะคนไทยจะต้องเตรียมพร้อมนะครับแล้วอย่าไปคิดว่าน้ำมันจะอยู่ที่ 39 นะครับผมคิดว่าเราต้องมองว่าที่ 50แล้วเตรียมชีวิตไว้ตรงนั้นนะครับแล้วค่าไฟจะต้องขึ้น ใช่ ค่าแก๊สจะต้องขึ้นนะครับต้องเข้าใจตรงนี้ก่อน ต่อให้สงครามหยุดเนี่ยแต่ว่าผลกระทบมันเกิดขึ้นแล้วเพราะโรงน้ำมันหลายโรงก็มีปัญหาแก๊สก็มีปัญหา เพราะฉะนั้นผมอยากให้เราเตรียมตัวเราไว้นะครับสถานการณ์เศรษฐกิจของเราจะแย่มาก ก็สงครามหยุดเนี่ยคำถามคือเมื่ออเมริกาถอนออกไป ช่องแคบฮอร์มุสจะยังปลอดภัยอยู่ไหมอันนี้ไม่มีใครตอบได้นะครับ อันนี้ข้อแรกแล้วเราไม่รู้ว่าสถานการณ์ภายในเรื่องกองกำลังต่างๆ ที่มีอยู่ในบริเวณพื้นที่ตะวันออกกลาง จะทำอย่างไรกับภาวะนี้เพื่อให้เกิดการเจรจาต่อรองเพื่อให้อำนาจมันกลับมาอยู่ที่ฝั่งเขาไม่มีใครรู้ครับและไม่มีใครการันตีความปลอดภัยตรงนี้ได้ด้วยใช่ไหม ในเมื่อคุณเปิดประเด็นนี้มาผมขอเนี่ยไปสั้นๆนิดเดียวก็คือตะวันออกกลาง เพราะว่ามันคือจุดกำเนิดของสิ่งที่เราเจอกันอยู่ตอนนี้นะฮะไม่ใช่แค่เราผมเชื่อว่าเกือบทุกประเทศในบนโลกใบนี้จากเหตุการณ์ครั้งนี้เพราะฉะนั้นไปเล่าเรื่องนี้กันก่อนนะฮะเพื่อให้คุณผู้ชมได้รับทราบว่าสถานการณ์ตะวันออกกลางณปัจจุบันณตอนนี้มันอยู่ที่ระดับไหนคุณผู้ชมจะได้ประเมินกันถูกนะครับสหรัฐยื่นข้อเสนอครับยื่นข้อเสนอทั้งหมด15ข้อ15ข้อให้อิหร่านเพื่อที่จะยุติสงครามนั่นหมายความว่าสหรัฐกำลังหาทางลงอย่างที่เราเคยวิเคราะห์กันมาก่อนนะอาจารย์ศิโรจน์ที่ว่าเขาพยายามจะหาทางลงอยู่แล้วแต่จะลงยังไงนี่มันสัปดาห์ที่4แล้วนะฮะของการสู้รบนะครับ15ข้อมีอะไรบ้างเอายกตัวอย่างบางข้อแบบง่ายๆเลยครับก็คือคุณเปิดช่องแคบฮอร์มุสนะอิหร่านเปิดช่องแคบฮอร์มุส2ยอมให้ตรวจขีปนาวุธซะ3ห้ามพัฒนานิวเคลียร์ซึ่งไอ้ห้ามพัฒนานิวเคลียร์เนี่ยนี่เป็นประเด็นสำคัญแรกๆนะที่เขาไปถล่มตั้งแต่ตอนแรกนึกออกป่ะเพื่อหยุดยั้งการพัฒนานิวเคลียร์ของอิหร่านอันนี้คือเป็นตัวอย่างนะครับเพื่ออะไรฮะ
เพื่อที่จะแลกกับการยกเลิกมาตรการคว่ำบาตรอิหร่านครับ 15 ข้อเสนอโดยสหรัฐอเมริกา ปรากฏว่าอิหร่านยังไงล่ะรับข้อเสนอเหรอไม่มีทางอิหร่านปฏิเสธข้อเสนอของสหรัฐอย่างเด็ดขาดโดยโฆษกกองทัพอิหร่านบอกว่าสหรัฐคุณน่ะกำลังเจรจาอยู่กับตัวเองมึงเจรจาใครว่ามึงเจรจากับตัวมึงเองอยู่อิหร่านไม่เกี่ยวและอิหร่านยื่นข้อเสนอสวนกลับเลยนะฮะสวนกลับทันที6 ข้อครับยกตัวอย่างเช่นเอาอย่างนี้สหรัฐคุณแหละถอนฐานทัพออกจากตะวันออกกลางทั้งหมดเลยและชดใช้ค่าเสียหายจากสงครามทั้งหมดด้วยให้กับเรานั่นไงคุณผู้ชมนี่คือสถานการณ์ปัจจุบันนะฮะและมีรายงานข่าวว่ากระทรวงกลาโหมสหรัฐส่งเคลื่อนกำลังพลหน่วยพลร่มและนาวิกโยธินรวมกว่า 4,000 นายนะฮะฟังรวมกับ 4,000 นายนะครับพร้อมเรือยกพลขึ้นบกไปยังตะวันออกกลางซึ่งอาจจะเป็นการเตรียมความพร้อมสำหรับการบุกภาคพื้นดินหากการเจรจาล้มเหลวครับอาจารย์ศิโรจน์คุณสิริโชคคุณท็อปผมคุยประเด็นเรื่องของยกพลยกพลขึ้นบกเนี่ยมาหลายรอบและมันเป็นประเด็นที่นักวิชาการนักวิเคราะห์หลายคนพูดตรงกันเลยนะก็คือถ้าเอาคนเอาเดินเท้าเข้าไปเนี่ยของสหรัฐเนี่ยเตรียมตัวเลยเตรียมลงที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยเตรียมไว้เลยเพราะว่าจะตายกันเยอะมากและไอ้ตรงนี้แหละจะทำให้โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยพังพินาศเพราะชาวบ้านประชาชนถึงแม้จะสนับสนุนทรัมป์เองก็ตามเนี่ยแต่ส่งญาติพี่น้องไปตายที่อิหร่านเนี่ยเขารับกันไม่ได้ความคิดนี้ยังเหมือนเดิมใช่ไหมอาจารย์ศิโรจน์ก่อนยังเหมือนเดิมครับแต่ขออนุญาตให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับว่าเรื่องของการที่ข่าวที่บอกว่าจะมีการส่งทหารจากสหรัฐเข้าไป 4,000-5,000 เนี่ยเป็นข่าวที่มาจากรอยเตอร์นะครับเป็นแหล่งข่าวของรอยเตอร์ซึ่งเขาอ้างว่าเขาได้คุยกับแหล่งข่าวด้านความมั่นคง3 รายหลังจากนั้นยังไม่มีการยืนยันจากรัฐบาลสหรัฐนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นข่าวซึ่งในแง่ข่าวก็มีประเด็นแต่ฟังหูไว้หูก่อนว่าจะมีการส่งจริงไหมจริงๆมีอีกข่าวหนึ่งที่คู่ขนานกันนะครับแล้วก็เป็นเรื่องฮือฮาคือซาอุดิอาระเบียกับ UAE จะร่วมรบกับสหรัฐข่าวนี้เป็นข่าวซึ่งเผยแพร่โดย Wall Street Journal ซึ่งก็เป็นสื่อระดับโลกแต่ว่าก็ยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการของซาอุแล้วก็ UAE เหมือนกันเพราะฉะนั้นผมว่าถ้าเราพูดถึงทิศทางเนี่ยเห็นทิศทางว่ามันยกระดับขึ้นนะครับแต่การยกระดับเนี่ยจะถึงขั้นส่งทหารบุกอิหร่านไหมเนี่ยผมว่าณวันนี้ยังไม่มีข้อมูลทางการยืนยันแต่เป็นสัญญาณที่ไม่ดีทิศทางที่มันควรจะเป็นคือมันควรจะต้องมีการเจรจาแล้วผมคิดอย่างนี้นะครับว่าการที่สหรัฐโยนประเด็นเรื่องจะเจรจาแล้วอิหร่านปฏิเสธเนี่ยไม่เป็นไรแต่อย่างน้อยเนี่ยเราเริ่มเห็นว่า move ของการพยายามจะเจรจามีแล้วก็ผมเข้าใจว่าตอนนี้เองในหลายประเทศนะครับสำนักข่าวหลายแห่งก็เริ่มส่งสัญญาณว่ามันมีหลายประเทศที่จะเข้ามาเป็นตัวกลางในการเจรจาคือคู่ขัดแย้งเนี่ยเจรจากันเองไม่ได้ยิงกันอยู่รัสเซียจีนสหภาพยุโรปและฝรั่งเศสคนเหล่านี้ต้องเข้ามาเป็นมีเดียเตอร์ในการแทรกแซงความขัดแย้งนี้เดี๋ยวเราส่งอาจารย์ศิโรจน์ก่อนเพราะอาจารย์ศิโรจน์ต้องมีธุระต่อนะครับนี่เลยเปิดประเด็นตรงนี้ไว้เดี๋ยวถามท่าน2 ท่านต่อเพิ่มเติมเดี๋ยวขออนุญาตฮะก่อนไปผมขอมอบได้เลยครับขอบคุณมากครับนะครับแล้วก็อุ้ยอันโนสนนะฮะยาสมุนไพรนะครับแล้วก็ยาท่าน้ำขาวหน้าตราอาหารคู่นะฮะอาจารย์ซักผ้าด้วยนะครับโอ้ผมซักทุกวันครับซักเองครับไม่เหมือนคุณมีคนซักให้ครับขอบคุณมากอาจารย์ศิโรจน์ขอบคุณนะครับขอบคุณมากครับตกลงรายการคุณไม่ได้5:20แล้วใช่ไหมเมื่อก่อนคุณบอกคุณจะ5:20เพื่อประหยัดไฟก็นี่ไงใกล้แล้วไงอีกนิดเดียวผมคุยกับอีก2 ท่านแป๊บเดียวแล้วเดี๋ยวผมปิดรายการเลยแต่อาจารย์ต้องรีบไปก่อนผมรอจน5:20ได้ไม่เป็นไรอาจารย์ได้โอเคเพราะเดี๋ยวผมติดพันเนี่ยแค่คุณสิริโชคพูดไปเนี่ย5 นาทีแล้วโอเคครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับคุณผู้ชมโหวตกันเข้ามาหน่อยนะฮะโหวตกันเข้ามาหน่อยคุณพอใจการบริหารงานของรัฐบาลอนุทินหรือไม่นะครับสั้นๆประเด็นเรื่องของสหรัฐอเมริกากับอิหร่านที่อาจารย์ศิโรจน์วิเคราะห์ไปมีเพิ่มเติมไหมฮะข้อมูลความคิดเห็นคือผมมองว่าวันนี้สหรัฐเตรียมพร้อมที่จะบุกอยู่แล้วครับแล้วก็ไอการทูตที่พูดถึงเนี่ยผมคิดว่าเป็นเพียงพูดเพื่อขอความชอบธรรมในการที่จะบุกเพราะข้อเสนอที่สหรัฐเสนอมันไม่มีทางเป็นไปได้อยู่แล้วนะครับแล้วก็ลักษณะการเตรียมคนที่จะมาลงแต่ผมว่าสิ่งที่เขาจะทำคือเขาจะยึดเกาะคาร์กเกาะที่เป็นสำคัญมากเลยนะมันเป็นแหล่งผลิตพลังงานของเป็นแหล่ง90%ใช่ครับเป็นเกาะที่เข้ามาเอาน้ำมันมาลงตรงนี้หมดแล้วสหรัฐก็มองว่าถ้ายึดตรงนี้ได้ก็สามารถที่จะเปิดช่องแคบฮอร์มุซได้แล้วสามารถที่จะบีบอิหร่านเนี่ยให้แบบไม่มีเงินในการที่จะจ่ายเงินเดือนทหารไม่มีเงินในการที่จะสู้ต่อนั่นพังทั้งประเทศพังทั้งโลกแล้วไม่ใช่พังทั้งโลกนะถ้าเป็นอย่างนั้นผมคิดว่าสหรัฐมันมีทางเลือกน้อยแล้วล่ะครับเพราะอย่าลืมว่าอิสราเอลก็กดดันอยู่อิสราเอลก็บอกว่ามันปล่อยให้อิหร่านอยู่แบบนี้ไม่ได้แล้วอย่าลืมผมเชื่อว่ารัฐอ่าวก็เหมือนกันรัฐอ่าวก็มีความต้องการที่ให้สหรัฐเนี่ยจัดการกับอิหร่านให้มันเบ็ดเสร็จเด็ดขาดเพราะฉะนั้นหลายๆอย่างมัน
ผสมผสานกัน วันนี้ผมคิดว่าสิ่งที่สหรัฐจะทำได้ก็คือถ้าไม่เอาภาษาอังกฤษที่ว่า boots on the ground เนี่ยมันก็ไม่มีทางที่จะทำอะไรได้ จะให้สหรัฐประกาศชัยชนะแล้วหนีอะครับแล้วเกิดอะไรขึ้นกับรัฐอ่าวอะซาอุทำยังไง UAE ทำยังไง นั่นหมายความว่าในมุมของรัฐอ่าวที่ต้องการให้สหรัฐ จัดการเบ็ดเสร็จกับอิหร่าน ต้องเบ็ดเสร็จจริงๆ ใช่ครับ เพื่อไม่ให้ว่าสุดท้ายถ้าสหรัฐถอนไปเขายุ่งเลย เขายุ่งทันทีนะครับ ต่ เขาอยู่ไม่ได้เขาจะถูกเรียกเก็บค่าโทรค่าอะไรขึ้นมา แล้วอย่าลืมมาหลายๆ คนไม่เข้าใจว่าในตะวันออกกลางเนี่ยรัฐอ่าวคือนิกายซุนนีนะครับ แล้วก็อิหร่านนี่คือชีอะห์ซึ่งเขาก็มีปัญหากันมาตั้งแต่สมัย 1,900 ปีที่แล้วมานะครับในเรื่องของศาสดาอะไรเงี้ยผมไม่ลงลึกในเรื่องเทววิทยา แต่ว่าทั้งหมดมันทำให้เห็นว่ารัฐอ่าวก็ไม่เอาอิหร่าน ถึงขั้นจะไปจับมืออิสราเอลด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยผมคิดว่ามันมีผล แล้วก็ผมคิดว่าสหรัฐเองก็จำเป็นนะที่จะต้องเข้าไปจัดการ อันนี้คือสิ่งที่ผมกังวลนะครับเพราะถ้ามันเกิดขึ้นเนี่ยมันจะมีผลกระทบไป แน่นอน ทั่วโลกเลยโดยเฉพาะประเทศไทย แน่นอนนะอันนี้คือคุณสิทธิโชคกังวลในข้อนี้ ซึ่งมันไม่ผิดนะเรากังวลได้ดีที่สุดคือไม่เกิดขึ้น แต่ถ้ามันเกิดขึ้นอย่างน้อยเราคุยกั เอาถามว่าถ้าไม่เกิดขึ้นอะไรจะเกิดขึ้นนะครับ ให้สหรัฐทำอะไรบอกว่ายกเลิก ถอนไง ถอนเลยเหรอ คุย โอ้โห ไม่คุยกันนะหาทางลงไงหาทางลงทั้งสอง มันไม่มีออฟแรมหรอกครับ ผมว่าตอนนี้หมดแล้วออฟแรมโอ้โหคุณบอมก็ถึงขนาดนั้นนะครับ คือถ้า IRGC ยอมนะ ยอมสหรัฐเขาก็อยู่ไม่ได้เหมือนกัน มันก็น่าคิดเหมือนกันคุณท็อปคิดยังไง ผู้ชนะมักไม่ขอเข้าโต๊ะเจรจานี่ข้อที่หนึ่งข้อที่สองสหรัฐพยายามประกาศว่าตัวเองโดนัลด์ทรัมป์ประกาศว่าเราชนะแล้วติดต่อกันอย่างต่อเนื่องทั้งที่ผู้ชนะที่จะขอเข้าโต๊ะเจรจาเนี่ยเป็นไปได้ยากมากผมว่าสิ่งหนึ่งที่เห็นได้ชัดคือมันจะยังคงไม่มีความแน่นอนภายใต้การนำของโดนัลด์ทรัมป์การที่จะส่งกำลังพลขึ้นบกหรือไม่เนี่ยมันจะเป็นการเปิดสงครามเต็มรูปแบบ การเปิดสงครามเต็มรูปแบบจำเป็นต้องขอผ่านคอนเกรสทางเดโมแครตเนี่ยเหมือนเขาพยายามจะมีการขอให้มีการยุติบล็อกแต่ว่าไม่สำเร็จในยติที่มีการยื่นเข้าไปดังนั้นผมคิดว่าเราทำอะไรไม่ได้มากกว่าการจับตาว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรและเราประเมินล่วงหน้าเลยว่าไม่มีทางที่สถานการณ์ตรงตะวันออกกลางโดยเฉพาะสถานการณ์วิกฤตตรงอิหร่านและความขัดแย้งในประเทศอ่าวเนี่ยจะจบลงในเร็ววันนี้แล้วสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือสิ่งต่างๆที่เราพึ่งพาการส่งออกมาโดยเฉพาะพลังงานจากบริเวณนั้นเนี่ยเอามองแค่ประเทศเราเป็นหลักแล้วกันครับจะยังคงได้รับผลกระทบอย่างต่อเนื่องไปอีกเป็นระยะเวลายาวนานพอสมควรและเป็นโจทย์ของรัฐบาลไทยที่จะเลือกการวางจุดยืนและการรับมือวิกฤตนี้ผ่านสิ่งที่เรามีให้ดีที่สุดส่วนเรื่องการจะไปเป็นตัวจะสหรัฐจะยอมให้ประเทศอื่นเป็นตัวกลางในการยุติการขัดแย้งครั้งนี้ได้ไหมเนี่ยผมคิดว่าผมมองโดนัลด์ทรัมป์นะเขาไม่ยอมให้ใครมาเป็นตัวกลางได้ง่ายๆหรอกต่อให้มีผู้เสนอตัวเข้ามาก็ตามเพราะว่าเขาจะรู้สึกเสียหน้าสำหรับทรัมป์เนี่ยการเสียหน้าของเขาสำคัญมากๆตามบุคลิกและวิสัยของเขาดังนั้นผมคิดว่าเราน่าจะอยู่กับวิกฤตราคาพลังงานแพงไปอีกสักระยะใหญ่ระยะยาวมองแค่ให้มันใกล้ตัวครับเราไม่ต้องไปมองว่าสงครามมันจะเติบโตขึ้นใหญ่ขึ้นจนกระทบมาเป็นสงครามเรื่องการปะทะด้วยอาวุธอยู่ใกล้ตัวเราไหมมันคงไม่ขนาดนั้นแต่เราได้รับผลกระทบแน่ๆครับอย่างนี้ให้ดูประวัตินะครับว่าสหรัฐต้มอิหร่านไป2 ครั้งนะครั้งแรกตอนสงคราม12 วันอันนั้นก็ต้มมาทีนึงทำไปเจรจานะครับแล้วก็จัดการรอบที่2นี่ก็เพิ่งต้มมาสดๆร้อนๆตอนที่รอบที่มีการยิงเนี่ยคือต้มมา2 คนแล้วก็ใช้ลักษณะเดียวกันคือขอเจรจาแล้วก็รอบกัดทันทีอันนี้เกิดขึ้น2 ครั้งแล้วนะครับก็ต้องรอดูต่อไปครับคุณผู้ชมครับเพราะว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นที่นั่นมันมีผลกระทบกับเราแล้วอย่าลืมอีกอย่างนะครับว่าไอ้ที่ขุดน้ำมันต่างๆเนี่ยพอมันหยุดไปแล้วเนี่ยมันไม่ใช่แบบกดปุ่มแล้วสตาร์ททันทีนะมันต้องใช้เวลาแล้วใช้เงินมหาศาลต้องซ่อมแซมต้องอะไรใช่เยอะงั้นเวลาพวกที่ดูดน้ำมันเนี่ยมันถึงหยุดไม่ได้ครับทีนี้พอหยุดไม่ได้มันต้องมีเรือมารับแล้วก็ไปเรือมารับแล้วก็ไปแต่วันนี้มันเรือเข้ามาไม่ได้เพราะฉะนั้นหลายๆที่มันหยุดไปหมดแล้วและกว่ามันจะฟื้นผมว่าต้องมี5 เดือน 6 เดือนกว่าจะฟื้นขึ้นมาได้เอาเป็นว่าสรุปเราต้องอยู่กับสถานการณ์แบบนี้อีกพักใหญ่ๆ50 บาท60ก็จะถึงนะพี่60ก็จะถึงอย่างน้อย50ต้องมีลิตรดีเซลใช่ครับที่กำลังพูดกันอยู่เบนซินไม่น่าเป็นห่วงเบนซินมันต้องล้นอยู่แล้วเพราะน้ำมันเบนซินมันเป็นน้ำมันเบามันหาง่ายก็ต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดครับคุณผู้ชมครับเอาละ
ผมขออนุญาตนะฮะมอบให้เลยนะครับนี่นะครับพี่โชคครับคุณท็อป ขอบคุณครับพี่ทิน ครับขอบคุณนะครับเม็ดอมซิงค์พลัสผลิตภัณฑ์ไมบาซินจาก Greater Pharma นะครับมี 3 สูตรที่มีคุณประโยชน์จากวิตามินหลากหลายชนิดครับเม็ดอมซิงค์พลัสวิตามินซีและโคคิวเทนกลิ่นองุ่นมะนาวเม็ดอมซิงค์พลัสลูทีนและบิวเบอรี่กลิ่นแบล็คเคอร์เรนต์เม็ดอมซิงค์พลัสเบต้ากลูแคนกลิ่นสตรอเบอรี่นะครับซึ่งมีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ของระบบภูมิคุ้มกันและกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระถ้าเจ็บคอไอหรืออยากเสริมภูมิคุ้มกันนะครับเลือกไมบาซินจาก Greater Pharma หาซื้อได้ที่ร้านสะดวกซื้อซุปเปอร์มาร์เก็ตและร้านขายยาทั่วประเทศไมบาซินจาก Greater Pharma ก้าวสู่60 ปีอย่างมั่นคงและยั่งยืนนะครับขอบคุณไมบาซินที่อยู่เคียงข้างถกไม่เถียงนะครับคุณผู้ชมครับต่อที่อ้วยอันโอสถครับนี่คือยาดมสมุนไพรตามมังกรทองขออนุญาตนะครับจากอ้วยอันโอสถนะฮะของดีนะครับและขอแนะนำครับจากอ้วยอันโอสถเช่นเดียวกันก็คือยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากอ้วยอันโอสถครับบรรเทาไข้ตัวร้อนทานได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะครับมีจำหน่ายตามร้านขายยาทั่วประเทศอ่านคำเตือนในฉลากและเอกสารกำกับผลิตภัณฑ์ก่อนใช้นะครับนี่คือยาน้ำแก้ร้อนในเขากุยจากอ้วยอันโอสถนะครับขอบคุณมากๆครับอ้วยอันโอสถที่อยู่เคียงข้างทกไม่เที่ยงนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับนี่ฮะของดีฮะเขากุยครับต่อกันที่นี่ครับยาท่าน้ำขาว49 บาทฝาสีฟ้าตราหารคู่นะครับมาตรฐานสากลหาซื้อง่ายตามร้านขายยาแผนปัจจุบันทั่วไปราคาเพียง49 บาทเข้าถึงง่ายจาก HK Pharmaceutical นะครับแก้ท้องอืดท้องเฟ้อรักษาลำไส้อักเสบฆ่าเชื้อโรคในลำไส้นะครับยาท่าน้ำขาว49 บาทฝาสีฟ้าตราหารคู่มอบให้ท่านละ2 ขวดนะครับขอบคุณมากๆ ให้กินเลยไหมครับ ออกคุยกับผมจนต้องท้องอืดท้องเฟ้อเลย เครียดขนาดนั้นเลยเหรอฮะ เครียดกับราคาน้ำมัน โอ้เครียดกับทุกเรื่องนะฮะตอนนี้ขอบคุณมากๆครับยาทาน้ำขาวครับไปต่อกันที่บ้านครับใครกำลังมองหาบ้านหรือคอนโดนะครับแนะนำแอปบ้านๆนะครับนี่คือแอป by Jam แอปค้นหาอสังหาริมทรัพย์จากเครือ J-Mart Group นะครับมีทรัพย์ให้เลือกกว่า 5,000 รายการทั้งบ้านทั้งคอนโดทำเลดีลดสูงสุดถึง 15% ใช้ง่ายด้วยนะครับค้นหาตามงบและทำเลได้ทันทีครับและนัดดูทรัพย์ผ่านแอปได้ฟรีด้วยนะครับใครที่กำลังหาบ้านดีทำเลโดนราคาถูกโหลดแอปบ้านๆโหลดแอปบ้านๆนะครับติดเครื่องไว้ได้เลยครับดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook ถกไม่เถียงนะครับรวมถึง Facebook และ YouTube Tero Digital นะครับดูข้อมูลเพิ่มเติมได้ทันทีเลยนะครับขอบคุณมากครับแอปบ้านๆ by Jam นะครับต่อกันที่นวัตกรรมใหม่นะครับ Brain Tech Tri Screen นะครับนี่คือจอเสริมสุดล้ำที่สามารถทำงานพร้อมกันได้ถึง 4 หน้าจอในเวลาเดียวกันครับด้วยความคมชัดระดับ Full HD และการเชื่อมต่อที่ง่ายสุดๆครับเพียงเสียบสาย USB Type C ก็พร้อมใช้งานได้ทันทีครับน้ำหนักเบาด้วยพกพาสะดวกด้วยนะครับถ้าท่านสนใจเข้าไปที่ Facebook Tero Digital Facebook Tero Digital นะครับและอย่าพลาดนะฮะถ้าท่านตัดสินใจสั่งซื้อเรามี 2 ขนาดด้วยกันนะครับ14 นิ้วกับ16 นิ้วตอนสั่งซื้อให้ใส่โค้ดด้วยนะครับ Let's Play AI Let's Play AI นี่คือโค้ดนะครับรับส่วนลดทันที 2,000 บาทนะครับขอบคุณมากๆครับ Brain Tech Tri Screen นะครับต่อกันที่บริษัทสะดวกสะอาดปลอดภัยจำกัดครับเราคือผู้ผลิตผงซักฟอกแบรนด์ไทยแท้ที่อยู่เบื้องหลังสินค้าคุณภาพมากมายในร้านค้าชั้นนำมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นแบรนด์คุ้มค่าแบรนด์ Clean Action ของ 7-Eleven และ Lotus นะครับแบรนด์แชมป์ของ CJ Express แบรนด์ Clean D ของ Big C นะครับและก้อนดับกลิ่นโถปัสสาวะชายแอปดีไซน์สวยห้องน้ำหอมนะครับสนใจสั่งซื้อหรืออยากผลิตผงซักฟอกในแบรนด์ของตัวเองติดต่อได้ทุกช่องทางนะครับที่ชื่อว่า Thai Detergent นะครับขอบคุณมากๆนะครับบริษัทสะดวกสะอาดปลอดภัยจำกัดนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับและคุณผู้ชมที่โหวตกันเข้ามาขอดูผลโหวตหน่อยได้ไหมฮะคุณผู้ชมครับมาดูกันหน่อยนะฮะคุณพอใจการบริหารงานของรัฐบาลอนุทินหรือไม่ 4% พอใจโอ้ไม่พอใจ 91%เฉยๆอยู่ที่ 5% ครับนี่คือเสียงสะท้อนจากคุณผู้ชมที่ชมรายการที่เราเพิ่งจริงๆปกติเราทำโหวตเนี่ยทำตั้งแต่ต้นรายการใช่ไหมแต่นี่เราทำประมาณสักกลางรายการนะครับประมาณสัก 6,500 โหวตกันเข้ามาไม่พอใจ 90% ครับเนี่ยนะครับขอบคุณมากๆครับ ก็ให้เวลาเขาหน่อยให้เวลาเขาหน่อยให้เวลาเขาหน่อยเพราะด้วยความเป็นจริงนะตอนนี้ก็คือมีท่านนายกรัฐมนตรีเพียงท่านเดียวนะครับท่านอนุทินชาญวิรากูลเป็นเพียงคนเดียวที่มีสถานะทางกฎหมายแบบสมบูรณ์แล้วถูกต้องไหมฮะส่วนรัฐมนตรีคนอื่นๆนะครับอยู่ในขั้นตอนของการตรวจสอบประวัตินะครับตรวจสอบประวัติต่างๆซึ่งเข้าใจว่าประวัติต่างๆน่าจะตรวจสอบใกล้เสร็จแล้วแหละแล้วก็ถ้าคาดการณ์นะมีการคุยกับคนที่พอจะมีข้อมูลนะครับว่าอาทิตย์หน้าน่าจะเสร็จก่อนสงกรานต์ใช่ครับโปรดเกล้าแล้วก็ถวายสัตย์ปฏิญาณตนนะครับก็มันขึ้นอีกรอบหนึ่งขึ้นอีกรอบนึงก่อนจะโปรดเกล้าน่าจะขึ้นอีกอาทิตย์หน้าต้องขึ้นอยู่แล้วแหละ
ขึ้นอีกรอบนึงครับ ขึ้นแบบขึ้นหนักๆอีกรอบหนึ่ง อ้าวแล้วสงกรานต์อ่ะ ก็ขึ้นไม่เป็นไรสงกรานต์เสร็จประชาชนก็จะได้ลืม แล้วพอหลังสงกรานต์กลับมาปุ๊บพอขึ้นอีกรอบหนึ่งก็เอาคนละครึ่งพลัสใส่เข้าไป คนก็จะได้เลิกว่าทิ้งท้ายแค่นี้แหละผมอะ ยังไงต้องถึง 50 บาทอยู่แล้ว คุณสิริโชค เราต้องมีความหวังเลยฮะ อันนี้ความหวังผมแค่ 50 นะ ใช่ 50เนี่ยครับความหวังแล้ว เพราะว่ามันจะเกินกว่านั้นนะนี่ กลัวจะ 70 รถไฟฟ้า บ็อกเซตก่อนครับบ็อกเซตฮะนี่คือบ็อกเซตฉลองครบรอบ 5 ปีของถกไม่เถียงนะครับ มีไอเทมสุดแรงอยู่ในนี้3รายการด้วยกันนะครับ สแกน QR Code หน้าจอเพื่อสั่งซื้อนะครับ แต่อยากให้เห็นว่าข้างในมีอะไรแบบสั้นๆ อย่างรวดเร็ว เสื้อที่ผมใส่อยู่ นี่ครับ นี่คือเสื้อถกไม่เถียง สวยงามมากนี่ฮะผ้านุ่มด้วยนะ ผมบอกให้ดีนะนี่ คือผมบอกว่าราคาที่ท่านจ่ายเนี่ยมันเกินคุ้มแน่นอนเพราะว่าจริงๆแค่เสื้อตัวนี้นะครับแค่เสื้อตัวนี้ Grand Sport เขาทำให้เรานะแค่ตัวเสื้อราคาขายนี่คือ690นะคือจับผ้าจะรู้เลยนะครับคือถ้าสมมุติท่านสามารถจับผ้าผ่านจอได้ผมอยากให้ท่านจับแต่มันเป็นไปไม่ได้ ผมก็เลยให้พี่สิริโชคลองจับนี่ใส่สบาย ให้ เย็นสบาย อันนี้ให้เหรอ 799 ครับพี่ครับเดี๋ยวสแกน QR Code สั่งนะ จังหวะชุลมุน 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 นี่คือจำนวนจำกัดนะฮะมีทั้งหมด 9 ขนาดด้วยกันนะฮะเป็นการพรีออเดอร์เข้ามาสแกน QR Code นะครับคุณผู้ชมครับอันนี้ของดีจริง ดีครับ ๆคุณภาพคุณท็อปลองจริง ดีกว่าที่ผมแจกอะ ๆของดีแน่นอนของดีฮะเป็นไอเทมสุดแรงจริงครับครบรอบ 5 ปี ดีใส่นอนก็น่าจะนอนสบาย สบายเลย เกิ ฮะ ดค่าไฟแพงจะได้ใส่เสื้อนอนได้สบาย มีลายเซ็นไหม อันนะ มีลายเซ็นไหม ลายเซ็นของใครอ่ะ ก็เป็นบ็อกเซตไงแบบว่า นี่ลายเซ็นอยู่นี่ อ๋อไม่ได้อยู่ที่เสื้อ แต่ว่าสามารถที่จะ request ได้นะเห็นทีมงานแต่อย่าเซ็นเลยเพราะว่าเซ็นไปเดี๋ยวซักผ้าแล้วมันหลุดเอาตรงนี้แหละเดี๋ยวเซ็นบนกล่องอันดีก บาง ว่า คนเขาไปสะสมแบบติดผนังบ้านไงพี่ที นี่ตอนนี้เขากำลังฮิตแบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่าเจอร์ซี่ใช่ไหมเจอร์ซี่ทีมฟุตบอลก็จะประมาณนี้นะคุณภาพผมบอกได้เลยนะครับ คุณภาพหลักพันนี่ คุณภาพพรีเมียร์ลีก ขอบคุณมากฮะคุณภาพพรีเมียร์ลีกนะครับอันนี้ไอเทมที่ 2 ครับ เป็นสติกเกอร์ทินน้อยร้อยอาชีพน้องๆเข้าใจทำนะทินน้อยร้อยอาชีพดูฮะนี่ฮะ นี่ฝีมือโบ นี่ฮะแล้วเขาให้ผมทำหน้าตาแล้วมาแมทช์อยู่ในนี้ แล้วกลายเป็นว่า 10 อาชีพตรงนี้ครับเป็นอาชีพที่จริง ๆ แล้ว ผมทำเกือบทุกอาชีพเลยใช่ไหมคุณโบเป็นอาชีพที่เราเล่นในบอร์ดเกมด้วย เมื่อไหร่จะเล่นบอร์ดเกมเนี่ยผม คุณอยากมาเล่นบอร์ดเกมใช่ไหม ผมรออยู่ นี่คนนี้เขาเล่นแล้ว ผมเห็นพวกพี่เล่นกันแล้วไม่เท่าไหร่นะคน โอ้โห ครับ อันนี้กำลังด่าโบ โอ้เขาดูถูกเรานะเขาดูถูกเรานะครับ แอกไว้ เดี๋ยว ก่อนแอกไว้ก่อน เอางี้คุณรอดูเกมนี้ก่อนกำลังจะออกใช่ไหมแมตช์นี้แมตช์ใครหมอวายโยหนาวเลยคุณไอติมหนาวคุณเท่าพิภพหนาวแล้วคุณไอรัชนกไม่มีแต่พรรคประชาชนเลยอะ มันรวมผมเดี๋ยวจะมีของประชาธิปัตย์เท่ากันแฟร์คืออย่างนี้บางทีบอร์ดเกมผู้ใหญ่อย่างพี่บางทีก็จะเกมอะไรไม่ค่อยเข้าใจ ผมมันเด็กวัยรุ่นนะ แต่พี่เคยมาแล้วพี่ตู่นะครับขอบคุณมากครับไอเทมสุดแรอีกอันหนึ่งนี่ครับนี่คือยาดมนะครับดมแล้วเถียงต่อได้ครับยาดมถกครับครบรอบ 5 ปีนะครับเป็นเคสใส่ยาดมสมุนไพรตรามังกรทองจากโออันโอสดนะครับได้ทั้งยาดมและเคสครับ เคสยาดม นี่คือยาดมดมแล้วเถียงต่อได้ ที่ผมนึกว่าลูกเต๋า นี่ของดีเป็นเคสเจ๋งนะเนี่ยคุณดูคุณภาพ เยี่ยมเลย เคสยาดม ทั้งหมดนี้อยู่ในกล่องนี้ครับอยู่ในกล่องนี้ครับคุณผู้ชมครับแค่กล่องก็ดูดีนะเนี่ยทีมงานผมตั้งใจออกแบบแต่อันนึงที่ไม่สวยในนี้ก็คือลายมือผมเท่านั้นเองครับ นี่คือลายมือผมจริงๆนี่เขาให้เขียนบนดิจิทัลแล้วก็ไปลงนะนี่คือลายเซ็นผมครับนี่ฮะนี่ดูลายมือผมเด็ก4 ขวบยังเขียนสวยกว่าผมเยอะเลยเขียนสวยนี่ฮะครบรอบ 5 ปีถกไม่เถียงนะครับขอบคุณที่ร่วมเดินทางและเติบโตไปพร้อมกับเราเพราะมีคุณถึงมีเราในวันนี้ครับนี่คือจริงใจครับนี่คือความในใจของนี่คือ799 บาททั้งหมดแค่799แค่เสื้อตัวนี้ ตามค่าน้ำมันไหม
ไม่ใช่ไหม ไม่เราส่งฟรี ส่งฟรีด้วย ฟรี ส่งฟรีค่าน้ำมันขึ้นแต่บ็อกเซตราคาไม่ขึ้นโอเค ช่วยขาย ขอบคุณมากครับ ยินดีครับ สแกน QR Code นะครับ อย่าช่วยขายอย่างเดียวนะลองซื้อด้วยนะขอบคุณมากๆครับ ทุกท่านสำหรับการติดตาม เราคงต้องรอดูสถานการณ์ต่อไป จบไปด้วยคลิปที่เราจะเปิดทิ้งท้ายขอบคุณแขกรับเชิญของเราก่อนนะครับขอบคุณคุณสิริโชคครับขอบคุณมากครับ และลาคุณผู้ชมด้วยคลิปนี้ถกไม่เถียงสวัสดีครับ เข้าใจเลยวันนี้กล้าพูดเสียงดังวันนั้นมาพูดเสียงแจ๊กนิดหน่อย เพราะว่ากูจะได้เป็นนายกหรือเปล่าวะแล้วพอมันพูดไม่ได้ พี่น้องก็ไม่ค่อยมีความมั่นใจ วันนี้นายกรัฐมนตรีมาพูดกับท่านครับ เป็น2 เดือนกว่าทำได้ให้กับพี่น้องเยอะแยะถ้าเป็น4 ปีรับรองว่าจะทำจนพี่น้องบอกพอแล้วรวยไม่ไหวแล้วไม่มีที่เก็บตังค์แล้วนะครับเชื่อเถอะครับพวกผมทำได้นะ